안녕하십니까. สวัสดีครับ 어쨌든 반갑습니다. 그죠? ยินดีที่ได้เจอกันใช่ไหมครับ 왜 반가운지 모르시죠? ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าทำไมผมจึงยินดีมาก 내가 안 죽고 살아있다는 증거입니다. ๆ คือเป็นเพราะว่าผมยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ 내가 죽었다면 못 왔겠죠? ถ้าว่าผมตายไปแล้วผมก็คงไม่ได้มาใช่ไหมครับ 자, 여러분도 돌아가셨다면 여기 못 왔을 텐데 ถ้าหากว่าทุกท่านเองเสียชีวิตไปแล้วก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ที่นี่นะครับ 우리가 저녁에 한 자리에 모여서 또 이렇게 찬양과 말씀을 함께 나눌 수 있어서 가장 복된 시간이 된 것 같습니다. แต่วันนี้คืนนี้พวกเรามานั่งอยู่ตรงนี้ร่วมกันมีโอกาสได้ร้องเพลงสรรเสริญฟังเพลงสรรเสริญแล้วก็ฟังพระคำร่วมกันครับเป็นพระพรมาก 저는 이번 주 월요일 날 새벽에 출발을 해서 인천공항에서 비행기를 타고 태국을 들어왔다가 ๆผมเริ่มเดินทางออกมาจากเกาหลีตั้งแต่วันจันทร์ช่วงเช้ามืดครับขึ้นเครื่องบินมาถึงที่ประเทศไทยในช่วงเช้าของวันจันทร์ 공항에서 김학철 목사님 잠깐 뵙고 미얀마를 다녀왔습니다. แล้วก็ได้เจอกับอาจารย์คิมฮักเชิญประจำประเทศไทยที่สนามบินสักครู่หนึ่งแล้วก็ได้ไปอยู่ที่พม่ามาครับ 조금 전에 여기 도착을 했었습니다. แล้ววันนี้ก็ได้กลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ 여러분과 이제 일요일 날까지 또 얼굴을 뵙고 교제하고 또 말씀 나누고 그런 시간을 가지려고 합니다. ซึ่งก็จะมีโอกาสได้อยู่ที่นี่ร่วมกับพวกคุณได้เจอหน้าพวกคุณแบ่งปันพระคำร่วมกันจนถึงวันอาทิตย์นะครับ 우리 다 같이 성경 말씀을 좀 같이 보고 읽도록 하겠습니다. เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านพระคัมภีร์สักนิดหนึ่งร่วมกันนะครับ 성경책을 다 펴시고요. เราลองดูพระคัมภีร์ที่เรามีนะครับ 성경을 제가 읽어 내려가겠습니다. แล้วเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับ 성경 구약 성경 룻기 성경이 있습니다. 룻기 성경을 찾으십시오. จะเป็นพระคำในพันธสัญญาเดิมคือพระคำนางรูธนะครับนางรูธบทที่1장을 읽겠습니다. 3นะครับบทที่1นะครับ 룻기 1장 นางรูธบทที่1นะครับ 1절부터 읽어 내려가겠습니다. ตั้งแต่ข้อที่1เป็นต้นไปนะครับ 다들 찾으셨습니까? เจอพระคำกันแล้วใช่ไหมครับ 아직 못 찾으셨어요? มีหลายท่านยังไม่เจอหรอกครับ 찾으셨습니까? เจอกันหรือยังครับ 영 대답이 안 들려요. เสียงไม่ค่อยได้ยินกันเลยนะค 아까 รับ 댄스할 때 보니까 막 예배당 천장에 날아갈 것처럼 괴성을 지르던데 ที่ตอนที่เขาเต้นการทำการแสดงนี่โอ้โหร้องลั่นอย่างกับฟ้าจะกระจายไปนะครับ 말씀 전하지 말고 내려갈까요? หรือว่าผมไม่ควรที่จะแบ่งปันพระคำบนนี้ดีลงเวทีดีไหมครับ 반응 안 하면 좀 내려가 버립니다. 이야기하다가 ถ้าหากว่าไม่ตอบรับนี่เดี๋ยวผมเดินลงไปแล้วนะครับ 준비되셨나요? พร้อมไหมครับ 제가 한 절 한 절 호명을 하겠습니다. ผมจะอ่านทีละข้อนะครับ 홀수는 자매들이 읽고 คือจะให้เลขคี่เนี่ยฝ่ายผู้หญิงอ่าน 작수는 형제님들이 เล 읽겠습니다. ขคู่เนี่ยฝ่ายผู้ชายอ่านด้วยกันนะครับ 룻기 1장 전장을 다 읽겠습니다. เราจะอ่านรูทบทที่1ทั้งบทรวมกัน 준비되셨죠? พร้อมกันไหมครับ 준비되셨나요? พร้อมไหมครับ 자, 1절 ข้อที่1 시작. 2 3ในสมัยเมื่อผู้วินิจฉัยครอบครองอยู่นั้น เกิดการเดินอาหารขึ้นในแผ่นดิน มีชายคนหนึ่งเป็นชาวเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์ไปอาศัยอยู่ในแผ่นดินโมอาบคือตัวเขาพร้อมกับภรรยาและบุตรชาย2 คน 2절 ข้อที่2 1 시작. 2 3ชายคนนั้นชื่อเอลีเมเลกภรรยาชื่อนาโอมี บุตร2 คนชื่อมาโลนและคิลิโอนเป็นชาวเอฟราธามาจากเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์
เขาทั้งหลายเดินทางเข้าไปในแผ่นดินโมอับและอาศัยอยู่ที่นั่น 3절 ข้อที่3 1 시작. 2 3แต่เอลิเมเลกสามีของนางนาโอมีสิ้นชีวิตเสีย ทิ้งนางไว้กับบุตรชายทั้งสอง 4절 ข้อที่4 1 시작. 2 3บุตรชายทั้งสองคนนี้ก็ได้หญิงชาวโมอับมาเป็นภรรยาคนหนึ่งชื่อโอรปาอีกคนหนึ่งชื่อรูธเขาทั้งหลายอยู่ที่นั่นประมาณ10 ปี ข้อ 5절 ที่5 1 2 3และคิริโอนทั้งสองคนก็สิ้นชีวิต หญิงคนนั้นก็ต้องเปล่าเปลี่ยว เพราะเหตุสามีและบุตรชายทั้งสองของนางต้องล้มหายตายจากไป ข้อ 6절 ที่ 6 แล้วนางนั้นพร้อมกับลูกสะใภ้ทั้งสองก็จะออกเดินทางจากแผ่นดินโมอับเพราะว่าเมื่ออยู่ในแผ่นดินโมอับนั้นนางได้ยินข่าวว่าพระเจ้าได้ทรงเยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์และประทานอาหารแก่เขาทั้งหลาย ข้อ 7절 ที่ 7 นางจึงออกจากตำบลที่นางอยู่พร้อมกับบุตรสะใภ้ทั้งสองเดินตามทางกลับไปยังแผ่นดินยูดาห์ ข้อที่ 8절 8 แต่นาโอมีกล่าวแก่บุตรสะใภ้ทั้งสองของนางว่าไปเถิดขอให้ต่างคนต่างกลับไปบ้านมารดาของตนขอพระเจ้าทรงพระเมตตาต่อเจ้าทั้งสองดังที่เจ้าได้เมตตาต่อผู้ที่ตายไปแล้วและต่อแม่ ข้อ 9절 ที่ 9 ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เจ้ามีเหย้ามีเรือน ขอให้ต่างก็ได้เข้าอยู่ในเรือนของสามี แล้วนาโอมีก็จุบลูกสะใภ้ทั้งสองต่างก็ส่งเสียงร้องไห้ 10절 ข้อที่ 10 นางทั้งสองจึงพูดกับแม่ผัวว่าอย่าเลยเราทั้งสองจะกลับไปกับแม่ไปถึงชนชาติของแม่ ข้อ 11절 ที่ 11 แต่นาโอมีตอบว่าลูกเอ๋ยจงกลับไปเสียเถอะจะไปกับแม่ทำไมเล่าแม่ยังมีบุตรชายในครรภ์ให้เป็นสามีของเจ้าหรือ ข้อที่ 12절 12 ลูกของแม่เอ๋ยกลับไปเสียเถอะกลับไปตามทางของเจ้า แม่แก่เกินที่จะมีสามีแล้ว หากแม่จะว่าแม่ยังมีความหวังอยู่ ถ้าแม่จะมีสามีคืนวันนี้ และมีบุตรชาย ข้อที่ 13절 13 แล้วเจ้าจะรออยู่จนบุตรชายนั้นเติบโตได้หรือ เจ้าจะอดใจไม่แต่งงานหรือ อย่าเลยลูกของแม่เอ๋ยแม่มีความขมขื่นมาก เพราะเห็นแก่เจ้าที่พระหัตถ์ของพระเจ้าได้กระทำแก่แม่ถึงเพียงนี้ ข้อที่ 14절 14 แล้วต่างก็ส่งเสียงร้องไห้อีก โอรปาก็จุกลาแม่ผัว แต่รูธยังเกาะแม่ผัวอยู่ ข้อที่ 15절 15 นาโอมีจึงว่าดูสิพี่สะใภ้ของเจ้ากลับไปหาชนชาติของเขา และหาพระของเขาแล้ว จงกลับไปตามที่พี่สะใภ้ของเจ้าเถิด 16절 ข้อที่ 16 นะครับ แต่รู้ตอบว่าขอแม่อย่าวิงวอนให้ฉันจากแม่หรือเลิกติดตามแม่ไปเลย เพราะแม่จะไปไหนฉันจะไปด้วย และแม่จะอาศัยอยู่ที่ไหน ฉันก็จะอยู่ที่นั่นด้วย ญาติของแม่จะเป็นญาติของฉัน และพระเจ้าของแม่ก็จะเป็นพระเจ้าของฉัน 17절 7 นะครับ แม่ตายที่ไหนฉันจะตายที่นั่น และจะขอให้ฝังฉันไว้ที่นั่นด้วย ถ้ามีอะไรมาพรากฉันจากแม่นอกจากความตาย ก็ขอพระเจ้าทรงลงโทษฉันและให้หนักยิ่ง 18절 18 ครับ เมื่อนาโอมีเห็นว่ารูธตั้งใจจะไปด้วยจริงๆแล้ว นางก็ไม่พูดอะไรอีก 19절 19 ครับ ดังนั้นทั้งสองนางก็พากันไปจนถึงเมืองเบธเลเฮม เมื่อนางทั้งสองมาถึงเบธเลเฮมแล้ว ชาวเมืองก็พากันแตกตื่น เพราะเหตุนางทั้งสอง พวกผู้หญิงพูดขึ้นว่านี่น่ะหรือนางนาโอมี 20절 20 ครับ นาโอมีตอบเขาว่าขออย่าเรียกฉันว่านาโอมีเลย
ขอเรียกฉันว่ามาราเถอะเพราะว่าองค์ผู้ทรงไมตรีฤทธิ์ได้ทรงกระทำแก่ฉันอย่างขมขื่น 21절 ครับเมื่อฉันจากเมืองนี้ไปฉันมีทุกอย่างครบบริบูรณ์พระเจ้าทรงพาฉันกลับมาตัวเปล่าเมื่อพระเจ้าทรงให้ฉันทุกข์ใจดังนี้และองค์ผู้ทรงไมตรีฤทธิ์ให้ฉันต้องประสบเหตุร้ายเช่นนี้จะเรียกฉันว่านาโอมีทำไมเล่า 22절 ที่สองดังนั้นนาโอมีจึงกลับมาและรูธลูกสะใภ้ชาวโมอับก็กลับมาด้วยผู้กลับมาจากแผ่นดินโมอับและเขาทั้งสองมายังเมืองเบธเลเฮมในต้นฤดูเกี่ยวข้าวบาลี 예, 아주 잘하셨습니다. ครับทุกท่านดีมากเลยนะครับ 성경 안 읽다 읽으니까 되게 힘들죠? พอจะอ่านพระคัมภีร์จากที่ไม่ได้อ่านกันมานานเหนื่อยไหมครับ 그럼 계속 읽겠습니다. งั้นเดี๋ยวเราอ่านต่อไปเรื่อยๆดีไหมครับ 2장 또 읽을까요? อ่านบทที่สองต่อดีไหมครับ 예, 이곳에 계시는 동안에 여러분 일요일 날까지 계시는 걸 알고 있는데 เราจะอยู่ที่นี่ร่วมกันเท่าที่ผมทราบคือจนถึงวันอาทิตย์ 신약 성경 마태복음에서 요한계시록까지 다 한번 읽어 보십시오. ก็อยากให้พี่น้องทุกคนเนี่ยอ่านตั้งแต่พระคำมัทธิวจนถึงวิวรณ์ดูถึงทั้งหมดนี้ในช่วงอบรม 읽고 나면 여러분 마음이 굉장히 많은 말씀으로 말미암아 마음이 이렇게 풍요로워지는 걸 느낄 겁니다. หลังจากที่อ่านเสร็จเนี่ยพวกเราทุกคนจะเริ่มมีใจที่มีความสนใจและอยากรู้พระคำมาก 말씀이 내 마음에 들어와서 자리를 잡으면 พระคำเริ่มเข้ามาในใจของเราและจับจองที่ในใจเรา 내 마음에 찾아오는 수많은 다른 생각이나 문제들을 이 말씀이 이겨줍니다. และพระคำเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะเอาชนะความคิดและปัญหามากมายที่อยู่ในใจของเรา 지금까지 여러분이 이 세상에 태어나서 여기까지 살아오시면서 ที่ผ่านมาเราทุกคนได้เกิดมาบนโลกนี้และใช้ชีวิตมาจนถึงตอนนี้ 젊은 학생들도 있고 나이가 많은 분도 계시지만 ก็มีทั้งคนหนุ่มสาวมีทั้งผู้สูงอายุที่นี่ 세상에서 사는 방법을 여러분 터득을 하셨을 겁니다. ที่ผ่านมาทุกท่านเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตบนโลกนี้ครับ 내가 이 세상에서 편하게 살아가려면 ถ้าเราจะอยากใช้ชีวิตบนโลกนี้ให้สบาย 내가 뭘 준비해야 되는지를 여러분 이미 터득을 하셨고 เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างเราได้เรียนรู้กันมาแล้ว 그걸 여러분의 소유로 끌어들이기 위해서 많은 수고와 애도 써보셨을 겁니다. แล้วหลายท่านก็คงพยายามคว้าสิ่งเหล่านั้นมาเป็นของเราแล้วต้องลำบากมาเย 그러나 อะ 그게 쉽지는 않았을 거예요. และคิดว่าคงไม่ได้ง่ายกับชีวิตของคนเรา 그렇게 몸부림을 치고 애를 쓰지만 ซึ่งทุกท่านเองก็ดิ้นรนและพยายาม 내가 원하는 것을 내 마음에 내게 채우지 못하며 사는 우리 인간들입니다. แต่คนเราก็ไม่สามารถเติมเต็มสิ่งที่เราต้องการในใจจริงๆทั้ 자, งหมด 그러나 ได้ 여러분이 말씀을 마음에 한번 이렇게 받아들여 보십시오. ทุกท่านลองรับพระคำเข้าไปในใจดูสิครับ 금방 읽었던 이 성경 말씀 พระคัมภีร์ที่เราได้อ่านกันไปเมื่อสักครู่นี้ 여러분의 손에 들려 있는 성경책에 기록되어 있는 내용입니다. เรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือที่เรียกว่าพระคัมภีร์ครับ 이 말씀이 여러분 마음에 이렇게 말씀이 채워지게 되면 ถ้าพระคำเหล่านี้ถูกเข้าไปเติมเต็มในใจของทุกท่าน 이 말씀이 여러분 인생에 많은 일을 해주는데 พระคำนี้จะทำงานในชีวิตของทุกท่านเยอะแยะมากมาย 지금까지 여러분이 느껴보지 못했던 새로운 세계를 이 말씀으로 여러분이 얻는 복된 삶을 살게 될 것입니다. ทุกท่านจะเริ่มใช้ชีวิตโดยได้รับพรได้เข้าสู่โลกใหม่ที่ทุกท่านไม่เคยได้สัมผัส 사람은 엄마의 뱃속에서 태어나면서부터 돈이 중요하다고 깨달아 본 적이 없을 겁니다. คนเราทุกคนเมื่อตอนที่เรากำลังเติบโตในท้องในครรภ์ของแม่คงไม่เคยคิดว่าเงินสำคัญ 권력을 잡아야 된다는 욕망도 없었을 ตอน 것입니다. นั้นไม่ได้มีตัณหาว่าเราจะต้องมีอำนาจต้องมียศ 아무것도 모르는 그 위치에서 응애하고 태어났을 거예요. ทุกคนเกิดมาในสภาพที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยร้องอูแวแล้วเกิดมาครับ 그 어린아이가 자라고 자라고 자라가면서 เด็กคนนั้นเติบโตขึ้นมาเรื่อย
자기 인생에 필요한 것을 하나씩 하나씩 발견하게 되면서 แล้วเริ่มคิดในเรื่องที่จำเป็นในชีวิตทีละอย่างสองอย่าง 그걸 자기 소유로 이렇게 삼는 강한 욕구가 발동을 합니다. แล้วเริ่มมีความต้องการตัณหาที่อยากได้สิ่งเหล่านั้นมาเป็นของเรา 어린 아이들은 장난감을 가지고 싸움도 하겠죠. เด็กเล็กๆนั้นก็จะทะเลาะกันในเรื่องพวกของเล่น 그런 조그마한 어린아이한테 돈을 주면 집어 던지고 장난감을 움켜쥐고 울부짖을 겁니다. เราเอาเงินให้กับเด็กเล็กเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะโยนเงินนั้นทิ้งไม่เอาไม่รับแล้วเขาก็จะเล่นแต่ของเล่น 여기 앉아 계신 여러분은 장난감을 가져가려고 울부짖고 싸우지는 않을 겁니다. แต่ผู้ใหญ่ที่นั่งกันอยู่ตรงนี้คงไม่มีใครแย่งกันเพื่อที่จะแย่งของเล่นแล้วร้องไห้แล้วทะเลาะด่าว่า 그것이 내 인생에 아무 의미가 없는 물건이라는 것을 알기 때문에 เพราะเราโตมาแล้วเราเริ่มรู้ว่าอ๋อของพวกนี้มันไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับเรามากมาย 여러분에게 필요한 돈을 위해서는 때로는 목숨을 걸어가면서 움켜잡으려고 몸부림을 치겠죠. แต่เราเริ่มที่จะเสี่ยงชีวิตทุรนทุรายเพื่อเงิน 또 어떤 사람은 권력을 휘어잡으려고 몸부림치면서 싸우겠죠. บางคนเนี่ยพยายามตะเกียกตะกายเพื่อที่จะได้อำนาจ 그렇게 살아보셨던 분 이제 거의 죽음 앞에 가까이 왔을 때 부질없는 것이라는 걸 알게 될 แล้ว 것입니다. พอถึงจุดหนึ่งวันหนึ่งที่คุณใกล้จะเสียชีวิตคุณจะเริ่มเข้าใจว่า 모든 มัน 것을 เปล่าประโยชน์ 움켜잡고 내 걸 만들려고 애를 써 노력을 해보지만 เราอาจจะเคยผ่านช่วงเวลาหลายช่วงชีวิตที่เราพยายามคว้าสิ่งเหล่านั้นมาเป็นของเรา 그것을 절대로 내가 움켜쥘 수 없는 걸 알게 แต่ 되었을 ท้ายที่ 때 สุดเมื่อเรามารู้ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถเป็นของเราได้จริง 원래의 창조된 목적으로 돌아가는 하나의 시작점이 될 수 있을 것입니다. ๆมันก็จะเริ่มกลายเป็นจุดหนึ่งที่เราจะกลับไปอยู่ในจุดดั้งเดิมของเราจุดเริ่มต้น 제가 존경했던 한 선님이 계셔요. มีพระท่านหนึ่งที่ผมเคยยกย่องมากๆครับ 64년 전에 만났던 선님입니다. เป็นพระท่านหนึ่งที่ผมเจอเมื่อ64 ปีที่แล้ว 그분을 제가 2년인가 3년쯤 이렇게 지냈던 기억이 나는데요. ผมอยู่กับพระท่านนี้เนี่ยประมาณ 2-3 ปีด้วยกัน 제가 6살 때 그 선님을 만나서 ผมเจอพระท่านนี้ตอนผมอายุ 6 ขวบ 많은 이야기를 들었지만은 แล้วผมก็ฟังอะไรจากท่านเยอะ 제게 남아있는 건 하나도 기억되지가 않아요. แต่ว่าตอนนี้ครับแทบจำอะไรไม่ค่อยได้เลย 그분이 한국에서 유명한 선님이신데 พระท่านนี้เนี่ยเป็นพระที่มีชื่อเสียงมากในประเทศเกาหลีใต้ 몇 년 전에 세상을 떠나셨습니다. ซึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว 그분이 떠나시면서 남겼던 유명한 말이 있어요. มีคำหนึ่งครับที่พระท่านนี้เนี่ยทิ้งท้ายไว้ก่อนเสียชีวิตมาก 산은 산이다. เขาพูดว่าภูเขาก็คือภูเขา 물은 물이다. น้ำก็คือน้ 여러분 다 알고 계시죠? ำทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วไม่ใช่หรอครับ 많은 사람들의 그 얘기를 듣고 뭐 그거 뭐야? 산 그거 누가 몰라? 이렇게 막 이렇게 아주 그 뭐라 그럴까요? 우습게 가볍게 던지는 분들이 굉장히 많았었습니다. คนมากมายได้ยินคำสั่งเสียหรือคำพูดสุดท้ายของพระท่านนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นคำพูดตลกมันคือเรื่องอะไรพูดทำไมนะครับ 저는 그 이야기를 들으면서 굉장히 마음이 많은 충격이 됐었어요. แต่ตอนที่ผมได้ยินเรื่องของเขาผมช็อกมาก 야, 이분이 어떻게 이걸 알았을까? ๆว่าอุ้ยพระท่านนี้เขารู้อย่างนี้ได้ยังไง 어떻게 이 경지에 도달했을까? เขามาถึงจุดนี้ได้ยังไงกัน 산은 산이요, 물은 물이다. คำว่าภูเขาก็คือภูเขาน้ำก็คือ 그 의미가 뭔지 여러분 혹시 알고 ทุกท่านท 계십니까? ราบไหมครับว่าประโยคนี้แปลว่าอะไร 뭐 대답을 좀 해보십시오. 모르면 모릅니다. 알면 안다고. ทราบไหมครับช่วยตอบหน่อยครับทราบหรือไม่ทราบ 산은 산이라니까요. เอ้าภูเขาก็ภูเขา 네, 태국에는 산이 없습니까? หรือประเทศไทยไม่ได้มีภูเขา 영어로 말할까요? หรือว่า 마운틴? เรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษ mountain ถึงจะเข้าใจ 영어로 물을 water. หรือว่าน้ำคือน้ำ water ถึงจะเข้าใจ 예, 산이 물이 될 수 없다는 얘기입니다. มันแปลว่าภูเขาไม่สามารถเป็นน้ำได้ 물이 산이 될 수 없다는 น้ำก็ 얘기. ไม่สามารถเป็นภูเขาได้ 바꿔 말하면 ในทางกลับกัน 인간의 어떤 선행이나 고향이나 어떤 노력을 했어라도 หมายความว่าเขาได้ค้นพบว่าไม่ว่ามนุษย์จะพยายามขนาดไหนดิ้นรนหรือพยายามดีขนาดไหน
사람이 해탈할 수 없다는 것입니다. สุดท้ายมนุษย์ก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากมนุษย์ได้คือไม่สามารถอ 사람은 อกได้ 사람이지 사람이 짐승이 될 수도 없고 แล้วมนุษย์ยังไงก็คือมนุษย์ก็ไม่สามารถเป็นเหมือนสัตว์ 많은 사람들이 자기를 벗어나서 새로운 세계를 가려고 몸부림을 칩니다. ซึ่งคนมากมายเนี่ยอยากหลุดพ้นจากกายนี้คือคล้ายๆเป็นการนิพพาน 이 성경에서도 우리에게 그걸 가르쳐 주고 있습니다. ที่จริงแล้วพระคัมภีร์เนี่ยก็กำลังพูดถึงเรื่อง 성경에 보면 ในพระคัมภีร์เนี่ยนะครับ 네가 염려를 한들 키를 한 자나 더하겠느냐라고 예수님 해주셨던 말씀이 จะ 있습니다. มีประโยคหนึ่งที่พระเยซูบอกเอาไว้บอกว่าถ้าต่อให้ท่านพยายามทุรนทุรายตะเกียกตะกายเนี่ยท่านจะสามารถยืดชีวิตของท่านไปสักศอกหนึ่งได้หรือ 사람이 어떤 각오와 결심과 노력을 해도 ต่อให้คนเราพยายามตั้งใจดิ้นรนหรือจะทำอย่างไรก็แล้วแต่ 여러분을 바꿀 수가 없습니다. ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ครับ 그걸 발견한다면 ถ้าเราค้นพบสิ่งนี้ 그 사람은 굉장한 변화를 입을 수 있겠죠. คนคนนั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงมากได้ครับ 그게 뭐 대단한 거냐라고 생각하는지 모르겠지만 บางท่านอาจจะคิดว่าอุ้ยเรื่องอะไรกันมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ 자 예수님은 우리 인간을 보고 พระเยซูบอกกับมนุษย์เราว่า 네가 염려를 한들 키를 한 자나 더하겠느냐 ด้วยความกังวลกวนกวายเนี่ยเธอจะสามารถตัวยืดขึ้นอีกสักนิดหนึ่งได้เหรอ 절대로 안 된다는 ไม่ 것입니다. ไม่ได้หรอก 그럼 여러분은 이 세상을 살아오시면서 พวกเราใช้ชีวิตบนโลกนี้ครับ 좋은 사람이 돼 보려고 เราอยากจะเป็นคนดีๆกัน 선한 사람이 돼 보려고 เราพยายามที่จะเป็นคนที่สะอาด 이 사회에 유익한 사람이 돼 เราก็ 보려고 พยายามที่จะเป็นคนที่มีประโยชน์ในสังคม 착한 사람이 돼 เรา 보려고 อยากเป็นคนดีเลิศครับ 여러분이 나름대로 각오도 하고 결심도 하고 노력도 해보셨을 겁니다. เราก็ทั้งตั้งใจพยายามดิ้นรนลองมาหลายแบบ 어쨌든 나쁜 짓을 안 하고 살아보려고 ที่แน่ๆคือเราพยายามที่จะเป็นคนที่ไม่ทำผิด 거짓말 안 하고 살아보려고 พยายามที่จะเป็นคนไม่โกหก 미워하지 않으려고 애를 พ 써보셨을 ยายามที่จะไม่เกลียดคนอื่นก็เคย 근데 여러분 지금도 미워하고 있잖아요. แต่จนถึงทุกวันนี้พวกคุณก็ยังเกลียดใครบางคน 죽을 때까지 미워하실 거예요. และจนวันตายเราก็ยังคงมีความเกลียดเรานี้ 절대로 여러분 그걸 바꿀 수 없을 และ 거예요. เราก็คงจะไม่มีทางจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ 그걸 ได้ 이야기하신 분이 바로 그거예요. 산은 산이요, 물은 물이다. ซึ่งพระท่านนั้นเนี่ยเขาก็พูดในทำนองนี้คือภูเขาก็คือภูเขา 인간이 น้ำก็คือ 어떤 น้ำ 걸로 해도 그 사람 자신을 못 바꾼다는 ห 얘기예요. มายความว่ามนุษย์ไม่ว่าพยายามดิ้นรนขนาดไหนก็เปลี่ยนตัวเองไม่ได้สักที 사람은 사람일 뿐이지 คือสุดท้ายยอมรับว่ามนุษย์ยังไงก็คือมนุษย์อยู่ 이 사람이 어떤 경지에 도달해도 신이 될 수 없다. คนเราต่อให้ไปถึงจุดสูงสุดขนาดไหนก็ไม่สามารถเป็นเทพ 자기를 เจ้าได้ 벗어나 새로운 세계 해탈을 할 수 없다는 얘기입니다. คือหมายความว่าเขาค้นพบว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถนิพพานได้ 근데 이제 성경은 뭐라고 말했느냐? แต่พระคัมภีร์บอกว่าอะไร 성경 갈라디아서나 이런 성경을 읽어보면 ถ้าดูในพระคำในกาลาเทีย 인간이 법을 지켜서 절대로 어려운 자가 될 수 없다라고 되어 있습니다. จะบอกว่ามนุษย์ไม่สามารถเป็นผู้ชอบธรรมโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติได้ 그렇게 해보려고 노력을 하고 하면은 할수록 자기가 틀렸고 잘못된 죄인인 걸 발견하게 될 것입니다. ยิ่งเราพยายามที่จะดีมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งค้นพบว่าตัวเองก็ยังคงผิดอยู่และเห็นว่าเราเป็นคนบาป 너무 여러분을 형편없는 사람으로 이야기해서 여러분이 기분 나쁩니까? ผมพูดในทำนองแบบนี้ทำให้พวกคุณดูแย่หรือเปล่าครับ อารมณ์ไม่ดีหรือเปล่า 네, 그러시면 귀 막고 안 들으셔도 돼요. ถ้าใครรู้สึกแย่ก็ปิดหูไปเลยไม่ต้องฟังก็ได้นะค 제가 รับ 성경을 하나 찾아드릴게요. เดี๋ยวผมจะลองหาพระคำ 하나님이 하신 말씀. พระคำที่พระเจ้าตรัสบอกนะครับ 자, 잠언 30장에 있는 말씀을 하나 찾아서 읽어드릴게요. จะลองเปิดอ่านดูในพระคำสุภาษิตบทที่30นะครับ 잠언 30장 찾아서 1절 읽겠습니다. สุภาษิตบทที่30ข้อที่1นะครับ 이 말씀은 야게의 아들 아굴의 잠언이니 그가 이디엘과 우갈에게 이른 것이니라.
ถ้อยคำของอากูบุตรชายาเคแห่งเมืองมัสสาชายคนนั้นพูดกับอีทีเอลและอูคาว่า 나는 다른 사람에게 비하면 짐승이라 แท้จริง 내게는 사람의 총명이 있지 아니하니라 แท้จริงข้าก็เขาเกินที่จะเป็นคนข้าไม่มีความรอบรู้อย่างมนุษย์ 나는 지혜를 배우지 못하였고 또 거룩하신 자를 아는 지식이 없거니와 ข้าไม่เคยเรียนรู้ปัญญาทั้งไม่มีความรู้ขององค์ผู้บริสุทธิ์ 하늘에 올라갔다가 내려온 자가 누구인지 바람을 그 장중에 모은 자가 누구인지 물을 옷에 싼 자가 누구인지 땅의 모든 끝을 정한 자가 누구인지 그 이름이 무엇인지 그 아들의 이름이 무엇인지 너는 아느냐 ใครเล่าได้ขึ้นไปยังสวรรค์และลงมาใครเล่าได้รวบรวมลมไว้ในกำมือของท่านใครเล่าได้เอาเครื่องแต่งกายห่อห่วงน้ำไว้ใครเล่าได้สถาปนาที่สุดปลายแห่งแผ่นดินโลกไว้นามของผู้นั้นว่ากระไรและนามบุตรชายของผู้นั้นว่ากระไรท่านจะต้องรู้เป็นแน่ 하나님의 말씀은 다 순전하며 하나님은 그를 의지하는 자의 방패시니라 พระวจนะทุกคำของพระเจ้านั้นพิสูจน์เห็นจริงแล้วพระองค์ทรงเป็นโล่แก่บรรดาผู้ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ 너는 그 말씀에 더하지 말라 그가 너를 책망하시겠고 너를 거짓말하는 자가 될까 두려우니라 อย่าเพิ่มอะไรเข้ากับพระวจนะของพระองค์เกรงว่าพระองค์จะทรงขนานเจ้าและเขาจะเห็นว่าเจ้าเป็นคนมุสา 저는 이 말씀을 읽으면서요 ตอนที่ผมอ่านพระคำเรื่องนี้ 이 말씀을 내가 받아들이기 전까지는 그래도 나는 짐승보다는 내가 사람이니까 낫다라는 그런 자부심과 긍지를 갖고 살아왔던 ก่อน 인간입니다. ที่ผมจะรับพระคำนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าคือคิดมาตลอดว่าผมเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นมนุษย์ก็ยังไงก็ดีกว่าสัตว์เดรัจฉานอยู่ 근데 ดี 어느 날 이 말씀을 읽다가 แต่วันหนึ่งผมมาอ่านพระคำเรื่องนี้ 나는 지금도 내가 갖고 있는 기준에서 내가 짐승보다 훨씬 뛰어난 사람이에요. ที่จริงแล้วถ้ามองจากมาตรฐานผมณตอนนี้เองก็รู้สึกว่าผมเก่งและโดดเด่นกว่าสัตว์เดรัจฉานเยอะ 근데 하나님은 날 보고 뭐라고 말씀하셨냐면 แต่พระเจ้าบอกกับผมว่า 희진아 ที่จริง 너는 짐승보다 못해. เธอน่ะแย่ยิ่งกว่าสัตว์ซะอีก 굉장히 기분 나쁘더라고요. ตอนแรกที่ผมอ่านอารมณ์เสียมากเลยครับ 여러분 보고 누가 개하고 자식이라 하면 고맙습니다. 그렇게 말해요? ทุกท่านล่ะครับ ถ้ามีใครบางคนบอกกับทุกท่านว่าไอ้สัตว์อะไรบางอย่างเนี่ยทุกท่านจะบอกขอบคุณอย่างนี้หรือเปล่าครับ 성질 급한 사람은 그냥 주먹이 팍 날라올 거예요. ถ้าใครเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างใจร้อนหน่อยหมัดก็ไปก่อนแล้วใช่ไหมครับ 자, 근데 하나님은 뭐라고 แต่ 말씀하셨어요? พระเจ้าบอกว่ายังไงรู้ไหมครับ 나는 다른 사람에게 비하면 짐승이라로 돼 있어요. ในพระคัมภีร์บอกว่าแท้จริงข้าก็เขาเกินที่จะเป็นคนบอกว่าเป็นเหมือนอย่างสัตว์ 왜 짐승이냐? ทำไมถึงพูดถึงเรื่องของสัตว์แบบ 그 นี้ 이유가 있어요. มันมีเหตุผลครับ 내게는 사람의 총명이 있지 아니하리라. ในนี้บอกว่าข้าไม่มีความรอบรู้อย่างมนุษย์ 내가 사람인데 เฮ้ยเรามนุษย์นี่นา 나한테 사람의 총명이 없다는 거예요. แต่บอกว่าเราไม่มีความรอบรู้อย่างมนุษย์ 자, 여러분 이 말씀 어떻게 받아들이셨어요? ทุกท่านอ่านพระคำข้อนี้แล้วเข้าใจและรับอย่างไรครับ 아마 여러분이 사회생활이나 직장생활을 이렇게 살아오시면서 ทุกท่านเนี่ยใช้ชีวิตกันมาจนถึงตอนนี้ใช้ชีวิตทำงานกันมา 뭐 친구나 아니면은 주변 사람이나 뭐 회사 상관한테서 ก็อาจจะเจอเพื่อนหรือคนรอบตัวหรือหัวหน้างานของเรา 개 같은 멋이라고 욕 들어보신 적 있나요? เราเคยถูกเขาด่าไหมครับ ประมาณว่าไอ้อะไรบางอย่างเคยถูกด่าไหมครับ 개보다 못하다 말도 들어보셨어요? ประมาณว่าแย่ยิ่งกว่าสัตว์ตัวหนึ่งเนี่ยเคยได้ยินอะไรแบบนี้ไหมครับ 네. 어떤 사람이
มีคนคนหนึ่ง 개하고 달리기를 했어요. เขาเนี่ยลองวิ่งแข่งกับสุนัข 누가하고 했다고요? ลองวิ่งแข่งกับใครนะครับ 개하고 สุนัข 100m 달리기를 했어요. วิ่ง100 เมตร 그래서 딱 해가지고 뛰었어요. แล้วปั้งเริ่มวิ่ง 사람이 개한테 졌어요. คนก็แพ้สุนัข 개가 먼저 들어갔어. สุนัขเข้าเส้นชัยก่อน 그래서 그 사람이 어떤 사람이요? ถ้าอย่างนี้คนนี้คือคนแบบไหนครับ 개보다 못한 사람이에요. คนที่เขาเรียกว่าคนที่แย่ยิ่งกว่าสุนัขนั่นเอง 자, 개하고 달리기에서 졌으니까 อ้าวเราวิ่งแข่งแพ้สุนัขเนี่ย 개보다 못한 놈이 된 거예요. เราก็กลายเป็นคนที่แย่กว่าสุนัขแล้ว 열받아가지고 다시 했어. อ่ะลองเวลาผ่านไปแล้วแข่งกันใหม่ 그래가지고 다시 막 뛰었는데 อ่ะคราวนี้ฉันวิ่งให้เต็มที่ 이제는 자기가 개하고 똑같이 들어온 거야. ปรากฏว่าวิ่งเข้าเส้นชัยพร้อมกัน 그러니까 또 거기 심판에 가서 개 같은 놈이라 그런 거예요. ตอนนั้นเนี่ยกรรมการก็บอกว่าเธอ 개하고 똑같이 들어와도 먹어, 저. 개 같은 놈 그랬어요. ไอ้เหมือนสุนัข 열받아가지고 다시 했어요. โมโหเหมือนเดิมครับ จึงแข่งขัน 진짜 ใหม่ 이제 막 죽을 힘을 다시 띄어가지고 คราวเนี้ยฉันจะต้องเอาเป็นเอาตายเลย 개보다 반발을 먼저 딱 들어왔어요. ปรากฏว่าเข้ามาก่อนสุนัขครึ่งก้าว 그 사람 보고 뭐라 그래요? แล้วกรรมการเขาก็บอกว่า 개보다 더한 놈. ไอ้คนยิ่งกว่าหมา 개 같은 놈. ตอนแรกบอกคนที่เหมือนสุนัข 개보다 ใช่ไหม 못한 놈. คนที่แย่ยิ่งกว่าสุนัข 개보다 더한 놈. คนที่ยิ่งกว่าสุนัข 자, 사람은 아무리 개하고 뭘 해도 손타이? 유익될 게 하나도 없어요. สุดท้ายคนเราไปแข่งอะไรกับสุนัขนี่ไม่เป็นประโยชน์อะไร 자, สัก 이 อย่างเลย 성경에서 왜 짐승보다 못하다고 말을 했느냐? ทำไมในพระคัมภีร์จึงอธิบายว่าคนเราเนี่ยแย่ยิ่งกว่าสัตว์ซะอีก 내게는 사람의 총명이 없다라고 얘기를 ในนี้ 했어요. พูดว่าข้าไม่มีความรอบรู้อย่างมนุษ 자, ย์ 여러분이나 나에게 อย่างทุกท่านและผมเอง 우리는 나름대로 지혜롭고 똑똑하고 지식이 있고 상식이 있다고 믿고 살아요. พวกเราแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความคิดว่าเราเองก็มีความรู้มีการศึกษา 마이크 좀 바꿔주세요. คิดว่ามีการศึกษาครับมีความรู้มีความรอบรู้มีสติปัญญาหลายอย่างอยู่ครับ 사람은 자기가 옳다고 믿고 살아요. คนเราเนี่ยจะใช้ชีวิตโดยที่เชื่อว่าตัวเองนั้นถูกต้องครับ 자기가 갖고 있는 기준에서 볼 때는 เมื่อมองจากมาตรฐานตาม 자기가 ตัวเอง 부족하지 않아요. จะรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยได้บกพร่องอะไรมาก 또 남이 볼 때는 뭐라고 말해요? แต่ถ้าคนอื่นมองเราก็จะบอก 그 사람이 자신이 갖고 있는 기준에서 보는 것처럼 보지는 않을 거예요. แตกต่างจากที่เรามีมาตรฐานของเราแล้วมองเรา 그렇죠? ใช่หรือเปล่าครับ 근데 그걸 볼 수 있는 눈이나 들을 수 있는 귀가 없으면 ถ้าเราไม่มีตาที่จะเห็นสิ่งนั้น หรือหูที่จะได้ยินสิ่งนั้น 자기 고집대로 자기 주관대로 살아가요. เราก็จะใช้ชีวิตไปตามความดื้อของเราหรือความคิดเห็นของเราเฉย 통역기 마이크 볼륨 좀 낮춰주세요. ๆลดเสียงคนแปลนิดหนึ่งนะครับ 그 사람은 자기 기준 속에 살아가기 때문에 เนื่องจากคนคนนั้นใช้ชีวิตไปตามมาตรฐานตัวเอง 남의 이야기를 들을 수 있는 이 기능과 센서기가 없어요. จึงไม่มีระบบเซ็นเซอร์ที่จะได้ยินเสียงคนอื่นฟั 그래서 ง 이 คนอื่น 성경은 เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ 내게는 사람의 총명이 있지 아니하다라고 말했어요. จึงใช้คำว่าข้าไม่มีความรอบรู้อย่างมนุษ 이게 ย์ 무슨 말이냐? อันนี้แปลว่าอะไร 원래 하나님 인간을 만들 때에 คือโดยปกติตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา 하나님의 목적을 가지고 인간을 만드셨어요. พระเจ้าเนี่ยสร้างมนุษย์ขึ้นมาโดยมีจุดมุ่งหมายของพระเจ้าครับ 여기 제 손에 손목에 차는 시계가 있습니다. ตอนนี้ผมมีนาฬิกาข้อมือครับ 이걸 누가 발목에 차고 다닌 사람이 있나요? มีใครที่เอานาฬิกาเรือนนี้ไปติดไว้ที่ข้อเท้าหรือเปล่าครับ 예.
바보가 아니면 이 손목시계를 발목에 차지 않아요. ถ้าไม่ใช่คนที่โง่เนี่ยก็คงไม่มีใครเอาไปไว้ที่ข้อเท้าครับ 그렇죠? ใช่หรือเปล่าครับ 적어도 사람이라면 이걸 손목에 차지 발목에 차지 않아요. อย่างน้อยถ้าเราเป็นมนุษย์เราก็จะเอาสิ่งนี้ไปไว้ที่ข้อมือไม่ใช่ข้อเท้าครับ 개는 ถ้าเป็นสุนัขล่ะครับ 입에 물고 가요 이걸. เอาไปคาบครับ 그죠? ใช่หรือเปล่าครับ 그걸 사람이 볼 때 정상으로 보입니까? แล้วเมื่อคนเรามองสุนัขทำอย่างนั้น มองว่ามันปกติดีไหมครับ 그렇게 안 보이죠? มองว่าไม่อย่างนั้นไม่ใช่ 그럼 하나님이 인간을 창조할 때에 ตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์เราเหมือนกัน 어떤 목적으로 창조를 했을까? พระเจ้าสร้างเรามาด้วยจุดมุ่งหมายอะไร 왜 만들었을까? คือพระเจ้าสร้างเรามาทำไม 그럼 여러분과 나라는 존재가 ตัวตนที่เรียกว่าเราเนี่ยผมกับคุณ 최초에 하나님이 인간을 만들 때에 ตอนแรกสุดของโลกตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ 분명한 목적을 가지고 만드셨어요. พระเจ้าจะต้องมีจุดมุ่งหมายในการสร้างอยู่แล้ว 그 말씀이 창세기 1장 26절에 기록되어 ซึ่ง 있습니다. มีเขียนเอาไว้ในปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 하나님이 우주 만물을 다 창조하신 이후에 26 บอกว่าหลังจากที่พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งบนโลกนี้ทั้งหมด 하나님이 인간을 만들 때 และตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา 아무렇게나 만들지 아니하시고 พระเจ้าไม่ได้สร้างอะไรสเปะสปะ 인간을 창조할 분명한 당신의 뜻과 계획을 가지고 만드셨어요. พระเจ้าเนี่ยสร้างโดยมีความหมายมีจุดมุ่งหมายและแผน 1장 창세기 1장 26절을 한번 같이 읽어볼게요. เราจะลองอ่านปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 26 นี้ด้วยกันสักนิดนะ 자막 ครับ 띄워주시면 읽을 수 있을 겁니다. ขึ้นจอแล้วน่าจะอ่านได้กันได้ 시작 1 2 3แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในอากาศ และฝูงสัตว์ ให้ปกครองแผ่นดินทั่วไป และสัตว์ต่างๆ ที่เลื้อยคลานบนแผ่นดิน 자, 이 말씀에 보면요. ถ้าเราดูในพระคำข้อนี้ 하나님이 사람을 창조할 때에 จะเห็นว่าตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา 하나님의 형상과 하나님의 모양대로 사람을 만들겠다 พ 그랬습니다. ระเจ้าเนี่ยตั้งใจสร้างมนุษย์ตามฉายาของพระเจ้า 그렇게 만든 목적은 เหตุผลที่สร้างแบบนั้น 모든 만물을 다스리게 하기 위해서라고 말을 하고 있습니다. ก็เพื่อให้ครอบครองสิ่งทั้งปวงนั่นเอ 그럼 ง 하나님 인간을 만든 그 목적은 จุดมุ่งหมายที่พระเจ้าสร้างมนุษย์เราขึ้นมา 하나님이 창조한 모든 만물을 다스리는 그 목적으로 만들었다 그 말입니다. ก็สร้างมาเพื่อที่จะปกครองสิ่งทั้งปวงที่พระเจ้าทรงสร้าง 자, ไว้ 그리고 그 목적에서 벗어나서 그 일을 못하게 된다면 แต่เมื่อหลุดออกจากจุดมุ่งหมายนั้น แล้วไม่สามารถทำตามเป้าหมายนั้นได้ 그거는 잘못된 것이겠죠. อันนี้เนี่ยมันกลายเป็นผิดเพี้ยนไปนั่นเอง 손목에 차게 하기 위해서 만든 시계를 เหมือน 만들었는데 กับคนสร้างนาฬิกาข้อมือมาเพื่อที่จะใส่ที่ข้อมือ 이 시계를 발목에 차고 다닌다면 ถ้าหากว่าไปใส่ที่ข้อเท้า 이는 만든 자의 목적에서 빗나간 것이다 그 มันก็ 말입니다. จะผิดเพี้ยนไปจากจุดมุ่งหมายของคนสร้าง 하나님은 인간을 왜 만들었느냐? แล้วพระเจ้าสร้างมนุษย์เราขึ้นมาทำไม 당신이 창조한 모든 만물을 다스리게 하고 싶어서 พระเจ้าสร้างขึ้นมาเพื่ออยากให้เราได้ปกครองสิ่งทั้งปวงที่พระเจ้าสร้าง พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา 그래서 인간을 만들 때에 เพราะฉะนั้นตอนที่สร้างมนุษย์ขึ้นมา 하나님 인간을 만들 때 두 가지로 가지고 인간을 พระเจ้า 만들었어요. ได้สร้างมนุษย์ด้วยสองอย่างครับ 흙이라는 재료를 가지고 여러분의 육체의 몸을 만들었고 ใช้วัตถุดิบชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าดินผงค 그 ลีดิน 만들어진 몸 안에다가 하나님 안에 있는 하나님의 기운을 보내서 하나님을 인간을 생명이 되게 만들어 놨어요. สร้างกายขึ้นมาเสร็จแล้วก็ได้ระบายลมปราณของพระเจ้าเข้าไปในนั้นทำให้มนุษย์เป็นผู้มีชีวิต 하나님의 말씀에 반응하는 존재로 만들었다 그 말입니다. ซึ่งก็กลายเป็นคนที่ตอบสนองกับพระเจ้านั่นเอง 영의 반응을 하는 존재로 만들어진 게 사람이에요. ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาโดยตอบสนองในทาง 자, ฝ่าย 그 วิญญาณนั่นเอง 목적에서 잘못돼 가지고
แต่มันเริ่มผิดเพี้ยนไปจากเป้าหมายแรก 그 영이 사람의 마음에 들어오지 않기 때문에 แล้ววิญญาณนี้มันไม่เข้ามาถึงใจของ 그 คน 영의 주인이신 하나님이 들어와야만 จะต้องมีพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้านายแห่งวิ 그 ญญาณนี้เข้ามา 하나님이 인간 속에서 육체를 가지고 만물을 다스릴 텐데 ตอนนั้นเราจึงจะสามารถปกครองสิ่งทั้งปวงได้ 거기에 마음의 주인이 바뀌어버렸어요. แต่เจ้านายในใจของคนเราเปลี่ยนไป 영은 영인데 จิตวิญญาณยังคงเป็นจิตวิญญาณ 하나님 영이 아닌 แต่ทีนี้ไม่ใช่จิตวิญญาณพระเจ้า 마귀의 영이 뱀을 통해서 인간에게 들어옵니다. แต่เป็นวิญญาณของมารซาตานที่ได้เข้ามาโดยผ่านทางงู 그래서 이 인간은 창조의 목적에서 벗어났습니다. มนุษย์จึงเริ่มผิดเพี้ยนไปจากเป้าหมายในการสร้าง 그걸 보고 성경은 죄라고 말합니다. พระคัมภีร์เรียกสิ่งนี้ว่าบาปนั่นเอง 그래서 그 이야기를 로마서 7장 14절에서 ซึ่งในพระคำโรมบทที่ 7 ข้อที่ 사도 바울이 이렇게 말하고 있습니다. 14เปาโลได้พูดไว้อย่างนี้ครับ 자, 자막 한번 ลองดู 띄워주실래요? ในดูบนจอได้เลยนะครับ 로마서 7장 14절. โรมบทที่ 7 ข้อที่ 14 ครับ 고맙습니다. ครับขอบคุณนะครับ 자, 같이 한번 เราจะลอง 읽어봅시다. อ่านดูด้วยกันนะครับ 시작 หนึ่งสองสามเรารู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นเป็นมาโดยฝ่ายพระวิญญาณ แต่ว่าข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ถูกขายไว้ให้อยู่ใต้บาป 자, 나는 육신에 속하여 죄 아래 팔렸다라고 말하고 있습니다. ในนี้บอกว่าเราเนี่ยก็ได้ถูกขายให้อยู่ใต้บาป 자, 여러분과 나는 살아갈 때에 เมื่อตอนที่พวกคุณกับผมใช้ชีวิตร่วมกัน 어디에 반응을 하고 삽니까? ใช้ชีวิตกันไปเนี่ยตอบสนองกับอะไรครับ 내 육체에 굉장히 예민할 겁니다. เราจะตอบสนองโดยเซนซิทีฟกับเนื้อหนังเรา 여러분의 마음이 원하는 것에 굉장히 여러분이 날카롭고 예리할 겁니다. อะไรที่เราต้องการเนี่ยเราจะไวมากแล้วก็จะค่อนข้างฉับพลันมาก 자, 이 육체는 하나님이 쓰는 도구에 불과한 물건인데 สิ่งที่เรียกว่าร่างกายเราที่จริงเป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์อย่างหนึ่ง 하나님의 เพื่อใช้งาน 말씀을 거역하고 뱀의 말을 받아들인 그날부터 แต่ตั้งแต่วันหลังจากที่ได้ต่อต้านหรือไม่เชื่อฟังคำของพระเจ้าแล้วไปเชื่อมาร 사람은 육체와 마음이 원하는 것에 목숨을 걸고 살아가요. คนเนี่ยก็เริ่มที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับสิ่งที่ร่างกายเนื้อหนังต้องการ 내 육체가 원하는 거라면 ถ้าเป็นสิ่งที่เนื้อหนังฉันต้องการ 물불을 가리지 않고 그걸 취하려고 합니다. เราจะพยายามคว้ามาไว้ให้ได้ไม่ว่ามันจะต้องลุยไฟลุยน้ำก็ตาม 내 마음에 들면 ถ้าหากว่าถูกใจเรา 남의 아내라도 뺏어와서 내 아내를 만들고 싶어하는 게 이 남자의 습성이에요. ก็ยังมีนิสัยของผู้ชายโดยธรรมชาติสันดานของผู้ชายคนหนึ่งที่อยากจะไปแย่งเอาภรรยาของคนอื่น 그 มาเป็นของเราด้วย 물건이 ซ้ำ 내게 정말 필요하다고 느껴지면 ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าคนนี้ต้องการมากๆและจำเป็นมาก 훔쳐와서라도 내 걸 만들려고 하는 게 이 사람의 심리예요. ๆ สิ่งนี้เราต้องการมากถึงกับต้องขโมยแล้วเอามาเป็นของเราคน 누가 เราเป็นอย่าง 그렇게 นั้น 하느냐? ใครทำให้เป็นอย่างนั้น 내가 육신의 속과의 죄에 팔려버렸기 때문에 เพราะว่าเราไปอยู่กับเนื้อหนังและถูกลากโดยอยู่ใต้บาป 그 죄가 마귀가 내 속에 들어와서 บาปนั้นหรือมารเนี่ยมันอยู่ในเรา 내 육체가 원하는 것, ให้ตามเนื้อหนังที่เราต้อง 내 การ 마음이 원하는 ให้ 것에 ตามใจเราที่เราต้องการ 모든 것에 쫓아가게 만들어요. ให้เราทุ่มเทและเอ็นเอียงตามไปทางนั้น 내 마음에 누가 있는데 ในใจเรามีอะไร 내 마음에는 하나님이 계시지 않습니다. ในใจเราไม่มีพระเจ้าอยู่นั่นเอง 그래서 이 아까 잠언 30장에 เพราะฉะนั้นในสุภาษิตบทที่ 30 나는 다른 사람에 비하면 짐승이다라고 되어 있습니다. จึงได้บอกว่าข้าไม่มีความรอบรู้อย่างมนุษย์นั่นเอ 내게는 ง 사람의 총명이 있지 않다 그랬습니다. คือเขาบอกว่าเขาเกินที่จะเป็นคนและไม่มีความรอบรู้ทำไม 나는 지혜를 배우지 못했고 เพราะข้าไม่เคยเรียนรู้ปัญญา 거룩하신 자를 아는 지식이 없다라고 되어 있습니다. ทั้งไม่มีความรู้ขององค์ผู้บริสุท 자, ธิ์ครับ 거룩한 자 하나님에 대해서 아무것도 모릅니다. คือไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผู้บริสุทธิ์นี้คือพระเจ้าเลย 만약 제가 여러분에게 하나님 대해서 아는 대로 한번 발표를 해보십시오라고 하면은 ถ้าผมบอกกับทุกท่านว่าไหนออกมาเชิญออกมารายงานอะไรที่รู้เกี่ยวกับพระเจ้าดูหน่อยสิครับ 할 수 있는 분 계실까요? จะมีท่านไหนที่จะออกมารายงานได้ไหมครับ 여러분의 육신의 아버지에 대해서
아는 대로 이야기하시면 하면 1시간도 2시간도 좋고 이야기하실 거예요. ถ้าบอกให้ทุกท่านออกมารายงานพูดเกี่ยวกับคุณพ่อทางร่างกายของเราว่าท่านเป็นคนยังไงเราอาจจะพูดได้เป็นชั่วโมงด้วยซ้ 내 영혼의 아버지 하나님 대해서는 아무것도 모릅니다. ำแต่เรากลับไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณพ่อฝ่ายวิญญาณเราคือพระ 그리고도 เจ้าเล 우리는 ย 정말 이 세상에 살아가는데 아무런 문제 없이 잘 살 수 있습니다. แล้วเราก็ใช้ชีวิตบนโลกนี้ไปโดยเหมือนไม่มีปัญหาอะไรเลย 그걸 여러분 마음에 있는 죄가 그렇게 속여 놓은 거예요. นั่นเป็นเพราะว่าบาปที่อยู่ในใจของคุณหลอกคุณอย่างนั้น 생각과 마음을 따라 사는 삶의 결과에 관한 이야기를 오늘 룻기를 통해 제가 읽었습니다. ซึ่งผลจากการใช้ชีวิตไปตามเนื้อหนังตามความต้องการนี้สุดท้ายมันเป็นยังไงอยู่ในพระ 자, คำนาง 거기에 รู้ 나오는 룻기에 나오는 여자가 있어요. ซึ่งพระคำนางรู้ที่เราอ่านจะมีผู้หญิงคนหนึ่ง 엘리멜렉의 아내로 있었던 나오미란 여자가 있는데 เป็นผู้หญิงคนที่ชื่อนาโอมีซึ่งเป็นภรรยาของเอลิเมเล 이 여자가 남편과 함께 아이들을 자식 둘이를 데리고 베들레헴을 떠나갑니다. ผู้หญิงคนนี้ได้พาสามีแล้วก็ลูกชายทั้งสองออกจากเบธเลเฮม 교회를 떠나간다는 의미를 갖고 있기도 ซึ่งมี 하고요. ความหมายในพระคัมภีร์ตามพระคัมภีร์คือออกจากโบสถ์ไปก็มี 하나님의 말씀을 버리고 생각을 따라하는 의미도 갖고 ห 있습니다. รือจะบอกว่าออกโดยทิ้งพระคำของพระเจ้าแล้วไปตามความคิดหรือเนื้อหนัง 그래서 ก็ได้ 자기가 원하는 세계를 찾아서 모압으로 내려갑니다. คือไปหาโลกที่เขาต้องการคือไปสู่โมอาบ 자, 그 모압에 가서 10년 가까운 세월을 사는 동안에 แล้วในช่วงเวลาเกือบ10 ปีที่ไปอยู่ที่โมอาบนั้น 이 여자는 가지고 왔던 모든 재산을 다 허비해 버립니다. ผู้หญิงคนนี้ก็ผลาญทรัพย์สมบัติที่เขามีอยู่ทั้งหมด 자, 그 이야기를 한번 찾아봐 เราจะลอง 드릴게요. ไปเปิดอ่านดูด้วยกัน 이들이 배가 고파서 떠나간 게 아니고요. พวกเขาเนี่ยนะครับไม่ได้ไปเพราะว่าเขาเนี่ยหิวนะครับ 룻기 성경 1장 1절에서 나오는 이야기를 읽어보면 ถ้าเราลองไปดูอ่านดูในนางรู้บทที่1ข้อที่ 여기에 심각한 문제 때문에 떠난 걸로 기록되어 있습니다. 1ในนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาออกไปเพราะปัญหาที่มันดูหนักมาก 1절 다시 한번 볼게요. ข้อที่1นะครับจะดูอี 자, กครั้ง 사사들의 치려하던 때에 그 땅에 흉년이 드니라 유다 베들레헴의 한 사람이 그 아내와 두 아들을 데리고 모압 지방에 가서 우고하였는데 ในสมัยเมื่อผู้วินิจฉัยครอบครองอยู่นั้น เกิดกันดารอาหารขึ้นในแผ่นดิน มีชายคนหนึ่งเป็นชาวเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์ไปอาศัยอยู่ในแผ่นดินโมอับคือตัวเขาพร้อมกับภรรยาและบุตรชาย2 คน 자, 이들이 살고 있던 베들레헴에 흉년이 들었어요. เบธเลเฮมที่พวกเขาอาศัยอยู่ตอนนั้นเกิดความกันดาร 여러분 흉년은 좋은 겁니까 나쁜 ทุกท่านครับ 겁니까? ความกันดารอาหารนี่เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีครับ 먹고 살 수 없을 만큼 굉장히 어려운 문제가 생긴 거잖아요. หมายความว่า 그렇죠? เกิดปัญหาในชีวิตคือกินอยู่ไม่ได้ 그럼 진짜 이들이 배가 고파서 먹을 게 없어서 먹을 걸 찾아서 모압으로 내려갔냐? แล้วถามว่าเป็นเพราะพวกเขาไม่มีอะไรจะกินเลย พวกเขาก็เลยต้องไปที่โมอับอย่างนั้นเหรอ 답을 제가 찾아드릴게요. ผมจะลองหาดูในพระคัมภีร์นะครับ 21절로 넘겨서 한번 눈을 맞춰 보십시오. เราลองเปิดไปตรงข้อที่ 21 ครับ 자, 룻기 1장 21절. นางรุธบทที่1ข้อที่ 21 นะครับ 다 같이 한번 เราจะลอง 읽어볼게요. อ่านดูด้วยกันครับ พร้อม 준비되셨나요? ไหมครับ 준비 안 됐어요? ยังไม่พร้อมหรอกครับ 자, 21절. ข้อที่ 21 นะครับ 1 2 시작. 3 เมื่อฉันจากเมืองนี้ไป ฉันมีทุกอย่างครบบริบูรณ์ พระเจ้าทรงพาฉันกลับมาตัวเปล่า เมื่อพระเจ้าทรงให้ฉันทุกข์ใจดังนี้ และองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ให้ฉันต้องประสบเหตุร้ายเช่นนี้ จะเรียกฉันว่านาโอมีทำไมเล่า 뭐라 기록되어 있죠? เขียนไว้ว่าอย่างไงนะครับ 내가 풍족하게 나갔더니 그랬습니다. ในนี้บอกว่าฉันเนี่ยจากเมืองนี้ไปมีทุกอย่างครบบริบูรณ์ 배가 고파서 떠난 게 아닙니다. แสดงว่าตอนนั้นเขาไม่ได้อดอยากนะครับ 풍족한 사람이었어요. เขาเป็นคนที่มีทุกอย่าง
บริบูรณ์ 흉년이 들어있는 베들레헴에 있으면 지껏 다 뺏기겠다는 싶은 마음에 갔는지 모르겠지만 ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในเบธเลเฮมที่อยู่ในความกันดารกลัวว่าใครจะมาขโมยจะแย่งเขาไปหรือเปล่า 부족함이 없이 모든 걸 갖추고 있는 แต่ 상태에서 ที่แน่ 떠났어요. ๆเขาไปโดยอยู่ในสภาพที่มันไม่ได้ขาดแคล 근데 น 뭐라고 말하냐면은 แล้วบอกว่ายังไง 여호와께서 나로 비워 돌아오게 하셨다 그랬습니다. บอกว่าพระเจ้าทรงพาฉันกลับมาตัวเปล่า 돌아와산 얘기입니다. อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดตอนเขากลับมา 성경 누가복음서에 보면은 아버지에게 두 아들이 있는데 둘째 아들이 아버지를 떠났다고 돌아온 이야기 기록되어 있습니다. ถ้าเราไปดูในพระคำพันธสัญญาใหม่ลูกาบทที่15เนี่ยจะเห็นเรื่องราวบุตรคนเล็กที่หลงหายไปจากพ่อแล้วกลับมา 자기 분깃을 챙겨가지고 โดยเขารวบรวมทรัพย์สมบัติที่ตกเป็นของเขา 먼 나라 가서 แล้วเขาก็ไปเมืองไกล 허랑 방탕에 다 흡입하고 เสร็จแล้วก็พลานทรัพย์ทั้งหมดตรงนั้น 그때 그 나라에 기근이 왔어 แล้วเกิดการกันดารอาหารขึ้นในประ 그 เทศ 나라 นั้น 한 사람에 가서 붙어서 살아보려고 갔는데 แล้วเขาก็พยายามดิ้นรนที่จะเอาตัวรอดโดยคนในเมืองนั้ 그 น 사람이 돼지를 키우는 우리간으로 보내버렸습니다. ซึ่งคนคนนั้นก็ให้เขาไปเลี้ยงหมู 거기 가서 돼지를 치고 일을 하면서 ในช่วงที่เขาไปอยู่ที่นั่นเลี้ยงหมูอยู่ตรงนั้น 받는 월급을 받았냐면 모르겠지만은 ไม่รู้ว่าเขาได้รับเงินสักครั้งหรือเปล่า 너무너무 배가 고파서 แต่ที่แน่ๆเขาหิวมาก 돼지가 먹는 찌엄 열매로 자기 주름배를 채우려고 하는데 ๆแล้วเขาก็พยายามที่จะกินฝักถั่วที่หมูกินนั้นเพื่อให้ท้อง 그 เขาอิ่ม 돼지가 먹는 찌엄 열매마저도 먹을 게 없었던 시대였습니다. แต่เป็นยุคสมัยที่แม้กระทั่งฝักถั่วที่หมูจะกินก็ยังไม่มีจะให้กิน 그때 처음으로 이 친구가 자기는 나는 여기서 죽는구나 แล้วเป็นครั้งแรกที่คนนี้เขาเริ่มคิดว่าโอ้ฉันกำลังจะต้องมาตายตรง 그러면서 นี้ 자기 아버지 집에 자기와 똑같이 품을 팔고 있는 품꾼을 상상한 거예요. แล้วเขาก็เลยเริ่มนึกถึงภาพของคนใช้ที่อยู่ที่บ้านของคุณพ่อ 아버지는 아버지 밑에 오는 품꾼들 너무너무 잘해줬고 เพราะคนใช้ที่อยู่บ้านของคุณพ่อก็ให้ดีมากๆเลย 먹고 남고 저축할 만큼 많은 돈을 줬단 말입니다. ให้ค่าจ้างเยอะแยะมากมายเพียงพอจะกินดื่มและเหลือ 내 เก็บอีก 아버지 집에 있는 품꾼은 풍족한 양식이 많은데 ขณะคนใช้ที่อยู่บ้านของพ่อยังมีกินอิ่มและเหลือด้วย 나도 ซ้ 똑같이 품꾼인데 ำแล้วเราเองก็เป็นลูกจ้างคนหนึ่งตอน 여기서 นี้ 나는 배가 고파 죽어가고 แต่เรา 있구나. กลับกำลังจะต้องมาอดตายเสียที่นี่ 내가 그 집으로 돌아가야 อ๋อ 되겠다. เราจะต้องกลับบ้าน 그래서 이 아들이 집으로 돌아가는 이야기가 나와요. แล้วบุตรคนเล็กคนนี้ก็เริ่มเดินทางกลับ 자 บ้าน 여기 이게 룻 1장에도 ในเรื่องนางรูธบทที่ 1ก็ 이 เช่นกัน 베들레헴에 흉년이 들었는데 มีความกันดารเกิดขึ้นในแผ่นดินเบธเลเฮม 그들은 풍족한 걸 가지고 이 베들레헴을 떠나서 모압으로 내려갔어요. ตอนนั้นพวกเขาเนี่ยเอาความอุดมสมบูรณ์ที่พวกเขามีหอบไปที่โมอาบ 모압에 가서 10년쯤 살고 있는 동안에 ในช่วงเวลาที่ไปอยู่โมอาบไปอยู่ได้10 ปี 가지고 왔던 모든 걸 다 흡입했습니다. สิ่งที่เขาเอาไปทั้งหมดเนี่ยเขาผลาญจนหมดเลย 그것도 흡입한 것도 흡입한 건데 นั่นก็เป็นการผลาญ 10년 동안에 사는 동안에 남자 3명이 다 죽어요. แต่ไม่ใช่แค่ผลาญเท่านั้นตลอด10 ปีนั้น3 คนที่เป็นผู้ชายในครอบครัวเขาตาย 첫 번째 나오미가 의지하고 있는 남편을 죽여버립니다. คือคนแรกคือสามีซึ่งนาโอมีคอยพึ่งพาเนี่ยก็เสียชีวิต 그러니까 나오미가 마다들을 모압 여자를 데려다가 결혼을 시켜서 살림을 살게 พอ 만듭니다. เป็นอย่างนั้นนาโอมีก็ให้ลูกชายคนโตไปแต่งงานกับคนโมอาบเสร็จแล้วก็ให้เขาเป็นเหมือนครอบครัว 하나님이 그 마다들도 죽여버립니다. แต่พระเจ้าก็ยังประหารชีวิตลูกคนแรกคนนี้ 다시 둘째 아들을 또 모압 여자를 불러다가 결혼을 또 시켰어요. เขาก็เอาลูกคนที่สองไปหาหญิงโมอาบมาแต่งงานด้วยอีก 하나님은 그 아들도 죽여버렸습니다. พระเจ้าก็ยังได้ทำให้ลูกคนที่สองเสีย 자, ชีวิต 이 여자가 죽으려고 갔나요? ถามว่าผู้หญิงคนนี้เขาไปเพื่อจะไปตายเหรอครับ 망하려고 갔나요? ไปเพื่อที่จะไปล้มละลายเหรอครับ 그러진 않았겠지요. ก็คงไม่ใช่ใช่ไหมครับ 근데 베들레헴을 떠나는 그날부터 죽음과
모든 걸 잃어버립니다. แต่ตั้งแต่วันนั้นหลังจากที่ออกจากเบธเลเฮมเนี่ยเขาเจอกับความตายและสูญเสียทุกอย่าง 10년이 지나서 เมื่อผ่านไปได้10 ปี 남편이 죽고 두 아들이 죽고 สามีเสียชีวิตลูกทั้งสองเสีย 가지고 있는 모든 것이 바닥에 나서 และทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีก็หมด 이제 สิ้นลง 아무것도 없는 그 위치에 왔을 때 แล้วมาอยู่ในสภาพที่ไม่มีอะไรเหลือเลย 이 나오미의 여자에게 어떤 소식이 들려왔어요. ตอนนั้นก็มีข่าวหนึ่งมาถึงนาโอมิ 하나님께서 일하신 소식을 듣습니다. เขาเริ่มได้ยินสิ่งที่พระเจ้าทำงาน 그게 룻기 1장 6절에 기록되어 있습니다. ซึ่งมีเขียนไว้บันทึกไว้ในนางรุธบทที่1ข้อที่ 제가 읽을게요. 6ผมจะลองอ่านนะครับ 6절 ข้อที่6นะครับ 그가 모압 지방에 있어서 여호와께서 자기 백성을 근고하사 그들에게 양식을 주셨다 함을 들었으므로 이에 두 자부와 함께 일어나 모압 지방에서 돌아오려 하여 แล้วนางนั้นพร้อมกับลูกสะใภ้ทั้งสองก็จะออกเดินทางจากแผ่นดินโมอับเพราะว่าเมื่ออยู่ในแผ่นดินโมอับนั้นนางได้ยินข่าวว่าพระเจ้าได้ทรงเยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์และประทานอาหารแก่เขาทั้งหลาย 있던 곳을 떠나고 두 자부도 그와 함께하여 유다 땅으로 돌아오려고 길을 행하다가 นางจึงออกจากตำบลที่นางอยู่พร้อมกับบุตรสะใภ้ทั้งสองเดินตามทางกลับไปยังแผ่นดินยูดาห์ 자, 살라고 갔는데 พวกเขาไปเพื่อที่จะมีชีวิตรอด 이제 더 이상 살 수 없는 조건이 딱 만들어졌어요. แต่เริ่มกลายเป็นสภาพที่ไม่สามารถอยู่รอดได้ 그래서 어쩔 수 없어서 다시 이 모압을 버리고 베들레헴으로 돌아오는데 สุดท้ายอยู่ที่นั่นต่อไม่ได้จึงต้องเลือกทิ้งโมอับและกลับมาที่เบธ 하나님께서 베들레헴에 있는 이 사람들을 돌아보시고 양식을 주고 이끌어주는 그 소식을 듣고 다시 돌아와요. ซึ่งได้ยินข่าวว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเยี่ยมเยียนชนชาติของเขาที่อยู่ในเบธเลเฮมแล้วคอยดูแลพวกเขาที่นั่นแล้วกลับมาครับ 저는 제 인생을 정말 멋지게 살아보려고 ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามใช้ชีวิตของผมให้สวยงามมาก 정말 제가 할 수 있는 걸 다 동원해서 저는 후회 없이 인생을 살았던 사람입니다. ผมเป็นคนหนึ่งที่พยายามทุ่มเททุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้เสียใจภายห 제가 ลัง 여러분에게 6살 때 성철 스님 만났던 이야기 해드렸죠. ผมเล่าตอนแรกว่าตอนผมอายุ6 ขวบผมไปเจอกับพระที่มีชื่อเสียงที่สุด 저는 초등학교를 7살에 들어갔어요. ผมเนี่ยเข้าเรียนป .1 ตอนอายุ7 ขวบ 학교에서 안 받아주는데 막 때를 써가지고 저는 갔어요. ทางโรงเรียนในตอนนั้นไม่รับครับ แต่ผมพยายามดิ้นรน 저는 เข้าไปให้ได้ 저는 정말 공부를 하고 ผม 싶었었어요. เป็นคนหนึ่งที่พยายามที่จะตั้งใจเรียน 제 목적이 เพราะว่าจุดมุ่งหมายผมตอนนั้น 판사가 되고 싶었어요. อยากจะเป็นผู้พิพากษา 정말 그렇게 공부를 하다가 ตอนนั้นผมตั้งใจเรียน 3학년 때였는데요. จนตอนประมาณป 대상 공부를 할 수 없는 환경이 딱 내 앞에 왔었습니다. .3 สภาพบ้านครอบครัวของเราอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถเรียนต่อ 그 ได้ 당시 우리는 학교를 다닐 때 회비를 내야 했었어요. สมัยนั้นตอนที่เราไปเรียนเนี่ยยังไงต้องจ่ายค่าเทอมค่าสมาชิก 그 돈이 없어서 ตอนนั้นทางบ้านไม่มีเงินก้อนนั้นเลย 학교를 접어야만 했습니다. จนสุดท้ายผมจะต้องหยุดเรียนไป 가정에 많은 어려움 때문에 그런 일이 일어났었어요. ซึ่งเป็นเพราะว่าสภาพทางบ้านฐานะทางบ้าน 그런데 그해 2학기 때 แล้วในปีเดียวกันในเทอม 그 학교의 전교생 가운데서 2ในโรงเรียนแห่งนั้น 체육 장학생을 특혜를 주자고 어떤 그게 결정이 나서 เขาเริ่มมีนโยบายอยากให้ทุนการศึกษาหรือสิทธิพิเศษแก่นักเรียนเก่งกีฬา 학교 게시판에 공고가 붙었고 ซึ่งมีประกาศติดไว้ตรงบอร์ดโรงเรียน 담임 선생님이 그 이야기를 해줬어요. แล้วครูประจำชั้นผมเนี่ยได้ติดต่อมาได้มาบอกผม 그 말을 들으면서 ผมได้ยินข่าวนี้ 옳거니 ผมก็เลยเห็นว่าโอเค 저걸 내가 해야 되겠다. นี่แหละทางของผม 그 나이에 ในวัยนั้นตอนนั้น 진짜 악착같이 운동을 연습을 하고 해서 ผมจึงพยายามดิ้นรนออกกำลังกายเล่นกีฬา 6학년도 5학년도 다 형들을 이겨서 แล้วชนะพวกรุ่นพี่ป .6 และรุ่นพี่คนอื่นๆทั้งหมด 제가 최고의 점수를 얻어서 장학생이 됐었어요. จนผมได้คะแนนดีที่สุดในโรงเรียน 그렇게 이제 แล้วก็ได้เป็นนักเรียนทุนการศึกษา 회비를 안 내도 학교를 다닐 수 있었습니다. โดยผมก็มีโอกาสได้ไปเรียนที่โรงเรียนโดยไม่เสียค่าเท 그러다 อม 보니까 เลย 이제
오전에는 수업을 하고 오후에는 운동을 했었어요. ทีนี้ช่วงเช้าเนี่ยไปเรียนตามปกติช่วงบ่ายต้องไปเล่นกีฬา 그러면서 제가 운동을 하다가 소년체전을 나가기 위한 선수를 뽑는데 ตอนที่ผมเล่นกีฬาเนี่ยเขาก็จะมีการคัดเลือกที่คนที่จะเป็นทีมชุดเยาวชน 100m 선수를 뽑고 있을 때 예선전에서 떨어져서 제가요. ตอนนั้นเนี่ยมีวิ่งแข่ง100 เมตร แล้วผมไปวิ่งเนี่ยผมก็ไม่ 한 명을 뽑는데 คือเขาคัดแค่คนเดียว 마지막 결승 라인에서 8명이 딱 서섰습니다. ตอนนั้นเนี่ยเป็นแข่งรอบคัดเลือกรอบจริงเลยมี8คน 거기서 ยืน 1등하면 이제 나가는 ถ้าได้ 거예요. ที่1จาก8คนนี้จะสามารถเป็นตัวแทน 땅 총소리를 듣고 뛰었는데 เขาดังพอดังปั้งแล้วก็วิ่งครับ 나보다 먼저 발을 탁 뛴 놈이 있었어요. จะแล้วผมก็สังเกตเห็นว่ามีคนที่ออกตัวเร็วกว่าผม 가는 정식적으로 육상의 주법을 배우고 다 배워서 왔던 친구고 ซึ่งเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเรียนทางด้านนี้ทางด้านการวิ่งกรีฑา 저는 มาอย่าง 그냥 ดีเล 이렇게 ย 막 뛰는 놈이었어요. ส่วนผมไม่มีพื้นฐานอะไรเลยคือวิ่งอย่างเดียว 악착같이 뛰었죠. วิ่งโดยกัดฟันวิ่งอย่างเดียว 입을 악물고 ผมกัดฟันทนมาก 죽을 힘을 다해서 뛰어도 วิ่งเหมือนจะตาย 그 한 발자국 떨어진 걸 못 따라가더라고요. แต่ผมก็ตามเขาไม่ทัน 그래서 2등으로 들어갔는데 떨어졌습니다. ผมก็เข้าเป็นที่สองครับไม่ผ่านไม่ติด 앉아서 한 30분이 넘도록 펑펑 울었어요. วันนั้นผมนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น30 นาที 왜냐하면 เพราะว่า 그때 연습을 할 때 ตอนที่ผมซ้อมในช่วงนั้น 체육 선생님이 ตอนนั้นครูพละบอก 야 ว่า 희진아 ฮีจิน 야 ครับ 야 เฮ้ยฮีจินเฮ้ย 연습 좀 해. เธอซ้อมนะ 됐습니다. ไม่ครับ 너보다 잘하는 애들 많아. มีคนเก่งกว่าเธอตั้งเยอะ 데리고 와봐요. ไหนอะครู 선생님 뭐라하면 저 그렇게 겸손하게 살았어요. คือในช่วงที่คุณครูพูดอย่างนี้ ผมก็จะเป็นคนถ่อมประมาณนี้ 그럼 아 열받아가 선생님 야 임마 나하고 해볼래 그래. คุณครูก็จะชอบตะโกนใส่ผม 쌤 해요. เธอแข่งกับฉันดูไหมล่ะ 선생님 ผมบอก 하고 เอาเลย 그분이 체대를 나오신 분인데 ซึ่งคุณครูผมเนี่ยเรียนจบทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬามา 허벅지가 제 허리보다 굵었어요. แล้วเขามีต้นขาเนี่ยหนามากครับหนากว่าผมเยอะ 모든 친구들이 보는데 뛰어요. แล้วเขาเนี่ยโดดเด่นมากเขาจะเด่นมาก 제가 이겨요. ปกติแล้วผมเนี่ยก็จะชนะเพื่อน 그봐야 ทุ 안 กคน 되잖아요. ผมก็จะบอกแน่แม่ใครก็สู้ผมไม่ได้ 연습하러 가지 마세요. ครูก็ไม่ต้องมาแข่งกับผมหรอก 야 임마 그래도 너보다 빠른 놈 많아. ครูก็จะบอกว่ามีคนเก่งวิ่งดีกว่าเก่งกว่าแกเยอะ 데리고 와보라니까요. ผมก็จะบอกว่าพามาสิครับพามา 진짜 제가 그렇게 살았어요. สมัยนั้นเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆครับ 근데 최종에 가서는 떨어졌단 แต่ 말이에요. พอไปถึงรอบคัดตัวจริงเนี่ยสุดท้ายผมก็ไม่ 왜 내가 선생님 말씀을 안 들었을까? ตอนนั้นผมก็จะมาคิดว่าทำไมตอนนั้นไม่ฟัง 왜 ครูนะ 내가 연습을 안 ทำไมตอนนั้น 했을까? เราไม่ฝึกซ้อมจริงๆนะ 내가 왜 이랬을까? ทำไมนะ 그때 후회해봐야 무슨 소용이 있어요? แล้วมาเสียใจภายหลังแบบนี้จะไปมีประโยชน์อะไรครับ 펑 울었어요. ผมก็ร้องไห้นะ 억울했어. ผมเจ็บใจมาก 내가 너무 그만하고 교만해가지고 รู้สึกว่าตัวเองมันหยิ่งมากๆเลย 그러다가 어떤 생각이 들어왔어요. แล้วผมก็เริ่มมีความคิดขึ้นมาว่า 그래 내가 연습을 해서 얘를 이기고 내가 소년체전에 나갔다고 치자. โอเค สมมุติว่าเราซ้อมแล้วเราชนะเพื่อนคนนี้ แล้วเราได้เป็นตัวแทนไปแข่งที่ชุดเยา 거기서 วชน 내가 금메달을 딸 수 있을까? แล้วเราจะได้เหรียญทองได้ 그런 답이 없었어요. พอคิดอย่างนี้ก็รู้สึกว่าไม่มีคำตอบ 그러면서 제가 사는 데가 대한민국의 경상남도라는 도에 살았어요. ตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ที่ภาคจังหวัดที่เรียกว่าคยองซังนัมโดครับ 이 도 안에 ในจังหวัดนี้ 군이 몇 개 있노? จะมีอำเภออยู่หลายอำเภอมากเลยใช่ไหมครับ 시가 몇 개 있노? จะมีเมืองเทศบาลอยู่หลายที่มากๆเลยใช่ไหมครับ 그래서 그 이제 도마다 시마다 대표 선수를 이렇게 계산을 해보니까 ซึ่งพอคำนวณดูว่าแต่ละอำเภอแต่ละเทศบาลแต่ละเมืองเขามีตัวแทนกี่คน 끝이 안 보이는 거예요. โอ้โหมันสุดลูกหูลูกตาเยอะมากเลย 그래 내가 진짜 제대로 주법을 배우고 연습을 해서 โอเคต่อให้เราพยายาม
เรียนรู้อย่างมีพื้นฐานแล้วก็ฝึกซ้อม 100m 실력을 향상을 시킨다 치자. แล้วเราพัฒนาตัวเองเพื่อให้วิ่งเร็วในการแข่ง100 เมตร 그때 4학년 때 제 기록이 100m 12초 4였어요. ตอนนั้นผมวิ่ง 12.4 วินาทีใน 100 เมตรตอนป 사람들이 .4 ครับ 일명 날아간다고 했었어요. ซึ่งตอนนั้นคนบอกว่าผมวิ่งเร็วแบบเหมือน 내가 บินเลย 연습을 하면 11초까지는 끊어내겠더라고요. ซึ่งถ้าผมซ้อมหนักมากๆ ไม่แน่อาจจะวิ่งได้ถึง 그 11 วิ 당시에 기록이 แต่ในณตอนนั้นนะครับ 10초대를 들어가고 있었어요. มันเกือบจะไปถึงจุดที่เรียกว่า 10 วิคนสมัยนั้นนะ 내가 이거 해가지고는 ผมก็คิดว่าถ้าผมทำสิ่งเนี้ย 밥 먹고 못 살겠다. ยังไงผมก็ไม่สามารถกิน 그래서 อยู่ได้ 울다가 제가 선수 생활을 접었어요. สุดท้ายผมก็เลยล้มเลิกการวิ่ง 그리고 축구를 시작했다. แล้วผันเปลี่ยนไปเล่นฟุตบอลแท 정말 น 이게 쫙 승승장구를 했어요. ตอนที่เริ่มเล่นฟุตบอลเนี่ยผมก็ไปได้ดี 그리고 มากๆเลย 진짜 유명하신 선생님을 제가 แล้ว 만났어요. ผมก็ได้เจอกับโค้ชคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก 한국 축구의 최고의 원로고 축구에서 정말 뛰어나신 훌륭한 코치님인데 ซึ่งถ้าพูดถึงโค้ชระดับประเทศในเกาหลีใต้เนี่ยคนนี้เนี่ยถือเป็นคนมีชื่ออันดับต้นๆเลย 많은 사람들이 기대를 가지고 촉망을 갖고 있었는데 มีคนมากมายที่เขาก็จะมีความคาดหวัง 경기 도중에 불의의 사고를 당하고 허리가 분절해져 버렸습니다. แต่ผมเนี่ยระหว่างการแข่งขันฟุตบอลในตอน 지금도 นั้น 만지면은 여기가 눌리면 쑥 들어가요. ก็เอวก็เหมือนมันบิดไปครับมันหักแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ 허리뼈가 4개가 이렇게 있는데 คือปกติแล้วกระดูกเอวมันจะมี 4 ส่วนนะครับ 허리뼈는 연결이 되어 있고 따로 놓여 있습니다. มันต้องต่อกันแต่ของผมจะแยก 그 전체를 근육이 싸고 있죠. ปกติแล้วมันจะมีกล้ามเนื้อที่ห่อหุ้มไว้ 그 3개가 내려앉아 버렸어요. 3 ส่วนเนี่ยมันอยู่ดีๆมัน 배 ยุบลงไป 3개가 내려앉아서 붙어 있었어요. แล้วยุบลงไปเกาะติดกัน 선수 생활을 접어야 했었습니다. ซึ่งผมก็เลยต้องล้มเลิกการเป็นนักฟุตบอล 너무 억울하고 원통한 거예요. ตอนนั้นผมเจ็บใจมาก 그때 내 나이가 21살이었습니다. ๆ ตอนนั้นผมอายุ 23 ครับ 공부도 안 20. 했지요. ซึ่งตอนนั้นเรื่องการ 축구랑 เรียน 운동만 했지요. แล้วเรื่องการเรียนก็ไม่ได้เอาแล้วมีแต่กีฬา 선수 생활을 못하는데 허리는 병신이 แต่สุด 됐죠. ท้ายก็มาเจออุบัติเหตุแล้วก็กลายเป็นเอวพลิกเคล็ดไปเลย 노가도도 못하잖아요. แล้วไปทำงานแรงงานได้ไหมครับก็ไม่ได้อีก 폐인이 돼버렸죠. กลายเป็นว่าคนทำอะไรไม่ได้เลย 원망과 비관과 그렇게 살았었어요. สุดท้ายผมก็มีแต่คำบ่นและไม่พอใจในชีวิตเต็มไป 하나님이 หมด 제 인생을 21살 때 꺾어버리는 거예요. ซึ่งตอนนั้นคือวัย 21 ซึ่งพระเจ้าเนี่ยหักชีวิตผมลงใน 여기 วัย 21 ค 이들은 รับ 10년 만에 나호미는 꺾였지만은 อย่างนาโอมีเนี่ยถูกหักลงใน 10 ปี 그래 꺾인데도 저는 굴복을 안 하고 또 막 제가 어떤 인생을 몸부림을 치면서 살아보려고 애를 ผม 썼었어요. เองเนี่ยถึงแม้จะโดนหักลงมา ผมก็ยังพยายามดิ้นรนในชีวิตผมอยู่ 그런 병든 몸을 병신의 몸을 끌고 가족과 형님과 누님을 จน 찾아다니면서 สุดท้ายพอป่วยแบบนี้เจออุบัติเหตุแบบนี้กลับไปที่บ้านไปหาพ่อแม่แล้วก็พี่ 인생을 구걸하기 시작했습니다. ๆผมได้แต่เหมือนเป็นคนขอทานในชี 가는 วิต 데마다 대문 밖에서 쫓겨났었어요. ไปที่ไหนก็โดนไล่ออกจากที่บ้าน 돌아서 나오는데 ตอนที่เดินหันหลังออกมาจากบ้าน 나도 모르게 눈에서 눈물이 쏟아지더라고요. ตอนนั้นเนี่ยน้ำตาก็ไหลออกมาเต็มไปหมด 아버지가 살아 계셨더라면 이렇게 할까? ถ้าหากว่าคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ล่ะ 내 아버지라면 이렇게 하실까? ถ้าเป็นพ่อเราจะทำกับเราแบบนี้เหรอ 너무 원통하고 서러운 거예요. ตอนนั้นเนี่ยผมเจ็บใจมากๆกับครอบครัว 그런데 현실은 병신이고 거절당하고 길바닥으로 나가 앉아야 하는 거예요. เจ็บใจแต่ความเป็นจริงคือผมก็เป็นแค่คนพิการคนหนึ่งแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วต้องถูกไล่ออกไปอยู่ริมถนน 살아볼 거라고 พยายามดิ้นรน 성공해 볼 พ 거라고 ยายามที่จะประสบความสำเร็จ 출세해 볼 พยายา 거라고 มที่จะได้ดี 돈을 벌어볼 거라고 ก็ตั้งใจว่าจะหาเงิน 악착같이 살았는데 พยายามดิ้นรนมากๆครับ 21살 때 꺾여버렸습니다. แต่อายุ 21 มันหักมันพังทลายทุกอย่าง 인생이 다 그렇게 끝나더라고요. ชีวิตของผมมันจบอย่างนั้น 그러다가 26살 때
이 하나님을 저는 만났습니다. จนตอนอายุ 26 เนี่ยผมได้ 제 พบพระเจ้า 마음이 이 하나님의 신을 찾아가더라고요. ตอนนั้นใจผมมันเริ่มหันมาทางพระเจ้าทีละนิด 이 베들레헴에 있던 이 나오미가 นาโอมีซึ่งอยู่ที่เบธเลเฮม 남편 죽고 두 아들 죽고 แล้วไปอยู่ที่โมอาบแล้วหลังจากนั้นสามีเสีย 있는 ชีวิต 거 ลูกเสียชีวิต 흡입하고 나서 แล้วเขาต้องพลาดทุกอย่าง 처음으로 들려온 소리가 뭐였습니까? แล้วสิ่งที่เขาได้ยินหลังจากนั้นสิ่งแรกเลย 하나님이 베들레헴에 있는 사람들을 돌아보고 계신다. พระเจ้าทรงเยี่ยมคนใน 하나님이 그들을 ชนชาติ 지키시고 อ๋อ 도우시더라. พระเจ้าคอยปกป้องและดูแลคนเหล่านั้น 그 이야기의 소식을 듣고 나오미가 하나님 앞으로 돌아가는 거예요. พอได้ยินข่าวนี้นาโอมีจึงได้กลับไป 사랑하는 여러분, ทุกท่านที่รักครับ 여러분 인생에는 어떤 마음을 갖고 사는지 저는 잘 모릅니다. ทุกท่านเนี่ยผมไม่ทราบครับว่าทุกท่านใช้ชีวิตด้วยใจแบบ 하나님은 지금도 여러분을 부르고 계실 แต่ที่ 것입니다. แน่ๆแม้กระทั่งตอนนี้พระเจ้าก็ยังเรียกทุกท่าน 때로는 몸의 질병을 통해서 บางครั้งอาจจะโดยโรคที่เราป่วย 때로는 마음의 갈등과 원망을 통해서 บางครั้งก็เรื่องที่เราจะต้องทะเลาะเบาะแว้ง 수많은 และคำบ่น 일들을 통해서 우리 마음의 문을 두드리고 계십니다. ด้วยเหตุการณ์เรื่องราวมากมายพระเจ้าเคาะใจเราเรื่อย 요한계시록 3장 20절에 들어가 보면 ๆถ้าเราไปดูในพระคำวิวรณ์บทที่ 3 ข้อที่ 자막 빨리 좀 띄워주실래요? 20 ลองเปิดขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับ 요한계시록 3장 20절에 วิวรณ์บทที่ 3 ข้อที่ 20 นะครับ 볼지어다 내가 문 밖에서 두드러니 그랬습니다. นี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู 누구든지 내 음성을 듣고 문을 열면 그랬습니다. ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู 내가 그에게 들어가 그로 더불어 먹고 เราจะเข้าไปหาผู้นั้นและจะรับประทานอาหารร่วม 그는 กับเขา 나와 더불어 먹으리라. และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับ 하나님은 내 인생의 마음의 문을 얼마나 두드렸을까? พระเจ้าได้ทุ่มเทเพื่อชีวิตของผมมา 내 인생이 태어나서 하나님 앞에 오는 26년 그때까지 ตั้งแต่ที่ผมเกิดจนกว่าจะกลับมาหาพระเจ้าคือ 수없이 26 마음의 ปี 문을 두드렸죠. พระเจ้าเคาะใจผมมากี่ครั้ง 제가 초등학교 1학년 때 ตอนผมอยู่ป 바옥스 목사님이 성교학교를 나와서 압곡동에 오셨던 그때 .1 ตอนที่อาจารย์พักออกซูเนี่ยเพิ่งจบจากโรงเรียนมิชชันนารีแล้วมาอยู่ที่หมู่บ้านอัปกกตรงตอนนั้น 거기 있을 때 제가 누님 집에 갔었을 때에 ตอนนั้นผมอยู่ที่นั่นที่บ้านของพี่สาว 누님이나 그 매형이 절대로 제 실에 못 가게 막으셨어요. ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือพี่แล้วก็พี่สาวแล้วก็พี่เขยเนี่ยพยายามปิดกั้น 그거 가면 큰일 난다. บอกว่าไปที่นั่นน่ะมันแย่มากเลยนะอย่าไปเด็ดขาด 예수제가 와 있다 하면서 มีคนที่เชื่อพระเยซูเขามาอยู่ในหมู่ 못 บ้าน 가게 เรา 막더라고요. บอกว่าอ๋อเป็นคนที่ 자, 가고 เพี้ยนมาก 싶은데 ตอนนั้นตอนเด็กๆผมก็อยาก 보고 ไป 싶은데 อยากเจอว่าเป็นคนอย่างไร 저는 그런 호기심이 많은 เพราะผม 사람이었어요. เป็นคนขี้สงสัย 그래서 못 갔고 แต่ตอนนั้นไม่ได้ไป 그 다음에 손을쓴 모치님이 저희 집안 누님이었어요. แล้วก็จะมีคุณยายคนหนึ่งที่ชื่อโซนุลซุนซึ่งเป็นญาติของผม 1년에 2번씩은 그 집을 방문해요. ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยเราจะต้องไปเยี่ยมบ้านของคุณยายโซนุลซุนเนี่ย2 ครั้งต่อปี 설 명절이 있고 추석 명절이 있어가지고 ซึ่งจะมีปีใหม่ของเกาหลีในช่วงต้นปีและช่วงฤดูเก็บเกี่ยว 예수님을 믿고 있었습니다. ตอนนั้นผมไปบ้านนั้นเขาเชื่อพระเยซู 가만 붙잡아 놓고 성경 이야기를 해줘요. แล้วหลายครั้งที่เขาจะจับเรามานั่งคุยเรื่องพระคัมภีร์ 도망을 제가 많이 다녔어요. แต่พวกเราก็จะชอบหนี 그렇게 기회가 굉장히 많았었습니다. จริงๆแล้วผมมีโอกาสหลายครั้งมาก 그렇게 도망가고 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 แต่ทุกครั้งเราเลือกที่จะหนีแล้วหนีเลย 그러다가 허리가 병신이 되고 จนสุดท้ายเอวพัง 폐결핵이 걸리고 แล้วก็เป็นวัณโรค 쫓겨나서 길바닥에 แล้วก็ถูก 뒹굴면서 ไล่ออกจากบ้านแล้วไปอยู่ตามริม 그래서 ทาง 정말 버려져 있을 때 แล้วก็ถูกทิ้งไว้ 희진아 ตอนนั้นฮีจิน 야 ครับ 너 나 따라갈래? เธอจะตามฉันมาไหม 어디 가는데요? ไปไหนเหรอครับ 교회 간다. ไปโบสถ์ 예. ครับ 아무 겁 없이 ตอน 따라갔어. นั้นผมไม่ปฏิเสธเดินตามไป 처음으로 성경의 이 말씀을 들었습니다. แล้วเป็นครั้งแรกที่ไปนั่งฟังพระคำที่นั่น 그 말씀을 거부할 게 아무것도 제겐 และ 없었어요. ตอนที่ผมนั่งฟังก็ไม่มีอะไรที่จะปฏิเสธได้ 몸만 길바닥에 있었던 게 아니고 ไม่ใช่แค่กายผมเท่านั้นที่ไปอยู่ข้าง 나는 ถนน 정말 해볼 걸 다 해봤는데 ผ
ผมเป็นคนที่ทำมาทุกอย่าง 내가 몸부림치면서 ลองพยายาม 살았는데 ดิ้นรนมาทุกอย่าง 안 되는 현실 앞에서 แล้วมาเจอกับสภาพที่มันไม่ได้จ 모든 ริง 걸 내려놓았습니다. ๆ แล้วทุกอย่างมันถูก 저는 วางลงไป 운동할 때 새벽 4시에 일어나서 ตอนผมเล่นกีฬาผมตื่นตีสี่ทุกวัน 저녁 10시까지는 운동했던 사람. แล้วซ้อมจนถึงสี่ทุ่ม 그렇게 잠과 싸우고 모든 거 싸우면서 เคยสู้กับการนอนสู้กับทุกอย่าง 남들보다 내가 못하고 부족하기 때문에 เพราะรู้ว่าตัวเองนั้นบกพร่องตัวเองไม่ได้เก่งเท่าคนอื่น 산을 타고 들로 뛰고 เคยทั้งไปปีนเขาไป 밤에도 วิ่ง 연습을 하고 ไปทำทุกอย่างตอนกลางคืน 그렇게 살아보려고 몸부림을 했는데 พยายามดิ้นรนกับการทุ่มเททุกอย่าง 허리가 부러졌을 때 제가 가장 원망 많이 했던 대상이 ตอนนั้นตอนที่เอวหลังผมหักเนี่ยคนที่ผมเนี่ยมีคำบ่นที่สุด 신을 원망했습니다. ก็คือเทพเจ้าอะไรสักอย่าง 왜? ทำไม 안 도와주니까. ถ้ามีเทพเจ้าจริงไม่ช่วยเรา 나중에 제가 알았어요. มารู้ทีหลังครับ 그렇게 꺾어야만 ว่าต้องหักลงแบบนี้ 내가 하나님 앞에 돌아오니까 ผมถึงจะยอมกลับไปหาพระเจ้า 그 사랑을 저는 몰랐습니다. ตอนนั้นผมไม่รู้จัก 저는 ความ 내가 รักนี้ 원하는 세계를 움켜쥐고 ผม 싶었어요. แค่อยากได้ในสิ่งที่ผมต้องการ 하나님은 당신이 원하는 것 나한테 주고 싶으셔가지고 แต่พระเจ้าเนี่ยอยากให้ในสิ่งที่พระองค์ต้องการจะให้ 그게 아니야 이놈아 มันไม่ใช่อันนั้น 이리 와 มานี่ 싫어 ไม่เอา 내가 원하는 세계로 갔어요. ผมต้องการแบบของ 그러니까 ผม 뒤지게 두드려 맞은 거죠. แล้วสุดท้ายผมก็เละ 여러분은 그러지 마세요. ผมไม่อยากให้ทุกท่านเป็นอย่างนั้น 저처럼 병신 돼가지고 돌아오지 마시고 กลับมาหาพระเจ้าในสภาพพิการ 여기서 마음만 열고 들으시면 เพียงแค่เราลองฟังด้วยใจ 제가 걸었던 이 길 안 걷고 편하게 돌아올 ทุก 수 ท่าน 있어요. เนี่ยไม่จำเป็นต้องมาเจอแบบผมเลย สามารถกลับมาหาพระเจ้าแบบสบายๆ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 뭐 싫으면 두드려 맞고 오시고요. หรือว่าถ้าไม่เอาก็แล้วแต่นะครับ 하나님은 절대로 우리를 포기하지 않으세요. ที่แน่ๆพระเจ้าเนี่ยไม่ยอมปล่อยเราไป 영원한 저주와 멸망에 관한 나를 끄집어내고 싶어서 พระเจ้าอยากช่วยกู้เราจากการความตายการแช่งสาป 여러분의 자식이 잘못된 길로 가면 여러분 싸워가면서 이끌어내고 เหมือน 있잖아요. ตอนที่เราเห็นลูกเราไปในทางที่ผิดเราก็พยายามที่จะเอาลูกออกมาแม้กระทั่งต้องทะเลาะหรือสู้กับเขา 그게 부모의 마음인 นั่น 것처럼 คือใจของพ่อแม่ 나를 창조하신 하나님께서 พระเจ้าซึ่งสร้างผมขึ้นมา 내 마음에 당신이 들어왔어. พระองค์อยากจะเข้ามาอยู่ในใจของผม 당신이 원하는 세계로 나를 통해서 이루고 싶은 거예요. แล้วอยากจะให้อยู่ในโลกของพระ 이 องค์โดยผ่านทาง 모든 우주 만물을 나를 통해서 다스리고 싶으신 거예요. อยากจะให้ผมได้ปกครองทุกอย่างทั้งหมดในโลก 나는 그것도 모르고 사단에게 속았어. แต่ผมกลับถูกมาส 내 ตันหลอก 육체와 마음이 원하는 걸 쫓아가는 삶에 미치도록 살았던 사람이에요. แล้วใช้ชีวิตโดยไปตามความต้องการตัณหาของผม 그거는 저주와 멸망으로 가는 길입니다. ซึ่งสุดท้ายแล้วเป็นทางที่ไปสู่ความพินาศและการแช่งสาป 참고로 성경 말씀을 이야기해 드린다면 ถ้าพูดถึงข้อพระคำอีกสักข้อหนึ่ง 희진이 네 생각은 사망이다라고 되어 있습니다. พระคำจะบอกว่าอีจินด้วยว่าความคิดของเธอคือความ 육신의 ตาย 생각은 사망이요라고 되어 ควา 있습니다. มคิดของเนื้อหนังปักใจกับเนื้อหนังเป็นความตาย 영의 말씀은 생명과 평안이라고 되어 있습니다. แต่พระวิญญาณซึ่งเป็นชีวิต 로마서 8장 6절에 기록. ในพระคำโรมบทที่ 8 ข้อที่ 6 เขียนไว้อย่าง 내 นั้น 생각을 믿고 살아왔던 제가 ผมซึ่งใช้ชีวิตมาโดยอยู่ในความคิดของผมและเชื่อผมก็คิดว่าถูกต้อง 저는 그게 진리인 줄 ผม 알았어요. คิดว่านี่คือความจริง 근데 그것이 저를 저주와 멸망으로 끌고 가는 덫이란 걸 그때서 알았습니다. แต่มารู้ทีหลังว่านั่นคือกับดักที่ลากผมไปสู่ความตายและความ 여러분 สิ้นหวัง 생각을 내려놓고 ทุกท่านวางความคิด 이 ทุกท่านลง 말씀을 한번 듣고 따라가 보십시오. แล้วลองฟังพระคำและลองตามพระ 이 คำ 말씀은 나를 정확하게 생명과 평안의 세계에 안내를 해 주실 พ 것입니다. ระคำนี้จะนำพวกเราเข้าไปสู่ชีวิตอย่างแน่นอน 내일 낮에는 그 이끌림을 받았던 누시란 여자가 어떤 삶을 사는지를 이야기해 드릴게요. ซึ่งช่วงวันพรุ่งนี้ผมอยากจะพูดต่อว่านางรู้ได้รับการนำชีวิตยังไงต่อไป 여기까지만 이야기하겠습니다. วันนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อน 시간이 많이 นะครับ 갔기 때문에 เพราะเว 마치겠습니다. ลาก็ผ่านไปเยอะ 기도할게요.
อธิษฐานร่วมกันครับ 사랑하는 아버지 하나님 고맙고 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักพวกเราครับ 하나님 우리는 육신에 쏘가서 지금도 생각과 마음을 따라가고 있는 어리석은 인간인 걸 고백을 드립니다. พระเจ้ากับพวกเรานั้นเป็นคนที่โง่เขลาไปตามตัณหาและความคิดในใจของพวกเรา 이게 얼마나 거짓되고 틀렸다는 우리는 모릅니다. แล้วเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันมุสาและมันเป็นสิ่งที่สกปรกขนาดไหน 하나님의 지혜를 ขอ 주시옵소서. พระเจ้าทรงให้สติปัญญากับพวกเราด้วย 우리의 길을 열어주시고 ขอพระองค์ทรงนำพวกเรา 눈을 띄워주신다면 ได้เบิกตาพวกเรา 하나님의 지혜를 가지게 될 때 ตอนที่เราได้มีสติปัญญาของพระ 우리는 เจ้า 하나님 앞으로 돌아오는 그 큰 복을 입게 될 줄 เชื่อ 믿습니다. ว่าพวกเราจะได้กลับไปหาพระองค์และได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่ครับ 사람의 총명이 없는 저들인데 พระองค์ทรงรักพวกเรา 하나님이 우리 마음속에 들어오신다면 พระองค์จะเข้ามาในใจของเรา 하나님의 지혜와 총명을 가지는 순간에 เพื่อที่จะมีให้ความรอบรู้แก่ 모든 เรา 것을 이기고 넘게 될 줄 믿습니다. เชื่อว่าเมื่อเราได้รับความรอบรู้นี้เราก็จะชนะทุกอย่างได้ 주여 내가 이 자리에 있는 우리 모두를 복되게 해 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงอวยพระพรแก่ทุกคนที่อยู่ที่นี่ 말씀과 연결이 되어 ให้ทุกคนได้เชื่อมต่อกับพระคำ 자기 세계 벗어나 하나님의 세계로 돌아오는 큰 복을 입혀 주시기를 바랍니다. และหลุดพ้นออกจากโลกของตัวเองมาสู่โลก 그 ของ 은혜가 พระ 여기 เจ้า 있는 모두에게 임하기를 바라면서 ขอให้พระคุณนี้อยู่ไปถึงทุกคน 예수님의 이름으로 기도드리옵나이다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. 마치겠습니다. ขอจบเท่านี้ครับ